สวัสดีครับต้อนรับผู้สู่รายการคุยคลายข่าวทาง NBT 2 HD นะครับเช้าวันนี้อยู่กับผมวิรนันท์กันหาและอาจารย์วิโรจน์อาลีนะครับเราเจอกันในวันที่3มิถุนายน2568วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีนะครับยังคงมีเรื่องประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความเห็นออกมาจากทั้งสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชาแล้วก็ความเห็นจากนักสิทธิมนุษยชนนักการเมืองไทยทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติเดี๋ยววันนี้มาสรุปรวมให้ทราบกันด้วยนะครับหลากหลายเลยนะฮะนอกจากนี้ยังมีความคืบหน้านะครับกรณีเกี่ยวกับการปรับครม.ปรับจริงหรือเปล่าโอ้น่าดูท่าทางน่าจะปรับแล้วน่าจะปรับเพราะว่าจำได้นะว่าอาจารย์วิโรจน์เคยบอกไว้ว่าหลังจากการพิจารณางบประมาณผ่านไปเนี่ยก็จะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่จะสามารถปรับคณะรัฐมนตรีได้เพราะก่อนอันนี้บอกว่าปรับก่อนนะหรือว่าใช้เป็นเงื่อนไขในการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีหรือเปล่าประมาณนั้นครับนะฮะเอาล่ะช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้หลากหลายช่องทางนะครับทั้งทางโทรทัศน์แล้วก็ทางดาวเทียมด้วยนะครับรวมไปถึงทางออนไลน์นะฮะ QR code นะฮะสแกนหน้าจอขนาดนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมไปถึงทาง X แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับสะดวกทางไหนชมทางนั้นครับอีกช่องทางหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของ NBT นะครับที่ prdee.prd.go.th ครับนะฮะอันนี้สามารถชมรายการย้อนหลังต่างๆนะครับของทางกรมประชาสัมพันธ์ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมี X แล้วก็ TikTok นะครับของทางรายการเอง X ก็คำดีทีวีนะครับ TikTok คำดีทีวี5นะฮะครับผมเอาละครับวันนี้นะฮะร่วมแสดงความเห็นกันได้นะครับเพราะว่านอกเหนือจากประเด็นเรื่องของการเมืองที่จะให้อาจารย์วิโรจน์ช่วยวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนด้วยก็จะเอาความเห็นหลากหลายของหลายๆท่านเนี่ยมาพูดคุยเพิ่มเติมกันด้วยนะครับแต่ในโอกาสนี้นะครับขอเริ่มต้นกันที่รัฐบาลได้เชิญชวนประชาชนโดยรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา3 มิถุนายน 2568โดยจัดกิจกรรมในทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับส่วนกลางนะครับสำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติจะมีขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่3 มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ที่ส่วนกลางนะครับนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาบริเวณท้องสนามหลวงส่วนภูมิภาคผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นประธานในกิจกรรมของแต่ละจังหวัดครับจากนั้นเวลา 17:30 น.จะมีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มต่อมาเวลา 19:19 น.เป็นพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนะครับโดยทุกจังหวัดทุกอำเภอร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันเวลาและสถานที่ตามที่แต่ละจังหวัดได้กำหนดตามความเหมาะสมเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นตลอดปี 2568 เลยครับทางนี้นะครับสำนักพระราชวังนะฮะเชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 2-4 มิถุนายนเพื่อร่วมกันแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันครับผมความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับถ้าพูดถึงเหตุประทุที่เกิดขึ้นแล้วก็นำมาสู่ความเห็นที่หลากหลายในช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก28 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับอาจารย์วิโรจน์เพราะว่าในครั้งนั้นมันมีเหตุปะทะที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเช้ามืดเลยนะครับล่าสุดนะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้โพสต์ข้อความใน Facebook เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาไทยกัมพูชาต่อสื่อมวลชนโดยโพสต์แบบนี้นะครับว่าตามที่มีข่าวกระจายในสังคมออนไลน์ต่อความขัดแย้งระหว่างฝ่ายการเมืองและ
ฝ่ายทหารในการจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดต่อปัญหาการจัดการระหว่าง2ประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการปิดด่านชายแดนนะครับคุณภูมิธรรมยืนยันนะครับว่าผมกับกองทัพหารือร่วมกันหลายครั้งเห็นตรงกันว่าสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลทั้ง2ประเทศพยายามหาทางออกที่คลายวิกฤตยึดผลประโยชน์ของประชาชนและอธิปไตยของชาติเป็นสำคัญเราจึงกำหนดขอบเขตในการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและพยายามลดเงื่อนไขที่ยับยั้งมิให้เหตุการณ์ความขัดแย้งนั้นขยายตัวไปมากกว่านี้นะฮะและสำหรับนะครับเรื่องของการปิดชายแดนขณะนี้รัฐบาลเห็นว่าท่าทีและการแสดงออกของทั้ง2ประเทศยังเป็นการแสดงออกที่ลดระดับความรุนแรงได้เพราะการปิดด่านชายแดนแม้ไม่ใช่เรื่องของการสู้รบทางตรงแต่กลับจะเกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่จะกระทบกับวิถีชีวิตของประชาชนทำให้สถานการณ์นั้นยากต่อการคลี่คลายครับคุณภูมิธรรมยังโพสต์เพิ่มเติมนะครับว่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกองทัพก็ตั้งอยู่ในความระมัดระวังและไม่ได้ละเลยในการปกป้องตนเองและอธิปไตยเหนือดินแดนขณะที่รัฐบาลก็ร่วมกับกำลังเหล่าทัพและกระทรวงการต่างประเทศกำลังใช้กลไก JBC นะครับหรือว่าคณะกรรมาธิการร่วมชายแดนเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำตามขั้นตอนอยู่ในปัจจุบันเพื่อให้เกิดเวทีถกเถียงตามข้อเท็จจริงตามกฎหมายจึงขอยืนยันนะครับว่ารัฐบาลและกองทัพมีความเป็นเอกภาพและมีพันธสัญญาที่มั่นคงในการรักษาความสงบสุขให้ประชาชนได้รับประโยชน์และความปลอดภัยมากที่สุดขอให้มั่นใจว่าจะหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งที่จะนำไปสู่ความสูญเสียของทั้ง2ฝ่ายในทุกด้านนะฮะคุณภูมิธรรมนะครับสรุปนะว่าเราร่วมกันใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการประชุมหารือศึกษาข้อมูลนะครับและผลกระทบเพื่อที่จะให้การจัดการความขัดแย้งครั้งนี้มีทางเลือกที่เหมาะสมจนยุติลงด้วยวิถีตามหลักสันติภาพและยุติธรรมในที่สุดเพื่อประโยชน์และความสงบสันติของประชาชนทุกฝ่ายครับนี่เป็นความเห็นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับอีกฝ่ายหนึ่งที่ต้องออกมาแสดงท่าทีนะฮะรวมไปถึงพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการขออภัยเมื่อกี้คุณภูมิธรรมอยู่กลาโหมนะครับแต่ว่าที่จะพูดถึงก็คือคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็คือจะเน้นย้ำเรื่องของการสร้างสันติภาพในชายแดนเน้นกลไกการเจรจาเป็นสำคัญผ่านคณะกรรมาการร่วมชายแดนร่วมหรือว่า JBC นะครับคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์นะฮะแจ้งแบบนี้นะครับว่าอยู่ระหว่างการประชุมคณะมนตรี OECD ในระดับรัฐมนตรีที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสแต่กระทรวงการต่างประเทศได้ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมได้มีการสั่งการให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเรียกประชุมกรมกลองที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะข้อกฎหมายเพื่อเตรียมสำหรับการแสดงออกหรือว่าท่าทีในการเจรจาในกรอบ JBC กับฝ่ายกัมพูชาซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับนะฮะคุณมาริศระบุนะฮะต้องใช้ยุทธศาสตร์ที่เรามีทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันที่สำคัญที่สุดคืออยากจะเห็นนโยบายที่จะต้องมีการเจรจาและหาทางแก้ไขปัญหานี้อย่างสันติไม่นำไปสู่การขยายตัวของความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมาอย่างยาวนานนะฮะส่วน JBC ขออภัยนะครับเป็นกลไกสำคัญของกัมพูชากับไทยร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีไทยผลักดันกับกัมพูชาขอให้การจัดประชุม JBC โดยเร็วนะฮะโดยกัมพูชาเป็นเจ้าภาพแต่ก็ยืนยันว่าถ้ากัมพูชาไม่พร้อมไทยก็พร้อมที่จะจัดเนื่องจากนะครับเห็นความสำคัญของกลไกที่จะแก้ปัญหาใน2ด้านด้วยกันนะครับก็คือการลดความตึงเครียดและการพูดคุยกำหนดหรือหาทางแก้ไขนะครับเส้นเขตแดนระหว่างประเทศได้อย่างไรครับนะฮะส่วนเรื่องกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไทยมีหนังสือประท้วงไปยังฝั่งกัมพูชาแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็ยืนยันว่าการกระทำของไทยเนี่ยเป็นไปตามหลักสากลและต้องการแสดงการยืนยันถึงสิทธิ์ในอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งมีการส่งหนังสือไปแล้วนะครับขอยืนยันว่าได้มีการประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาและจะมีการเรียกประชุมออนไลน์กับกระทรวงการต่างประเทศเป็นระยะเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์เผื่อว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะส่วนกรณีนะครับที่ผู้นำกัมพูชาขอให้สภาลงมตินะครับส่งข้อพิพาทไปยังศาลโลกกังวลว่าจะกระทบกับ JBC หรือไม่คุณมาริศยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของกัมพูชาที่
ที่จะดำเนินการอย่างไรก็ได้นะครับแล้วก็เป็นสิทธิ์ของไทยด้วยว่าจะตัดสินใจอย่างไรเพราะประเทศไทยเราก็มีท่าทีชัดเจนนะซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการสั่งให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศมองภาพรวมนะครับกำหนดท่าทีเพื่อที่จะวางแผนยุทธศาสตร์โดยเราจะเจรจากับกัมพูชาขณะเดียวกันก็กำหนดมาตรฐานของคำว่าเราจะดำเนินการอย่างไรทั้งในกรอบของทวิภาคีและความสัมพันธ์ระหว่างการรวมทั้งใช้กลไกที่มีอยู่นะครับซึ่งเป็นกลไกระหว่างประเทศคือตอนนี้เราเห็นท่าทีของกระทรวงกลาโหมโดยคุณภูมิธรรมเห็นท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศโดยคุณมาริตแล้วนะครับก็มีความเห็นในประเทศบางส่วนบอกว่าไทยเนี่ยนิ่งเฉยเกินไปอาจารย์คิดว่าณสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรานิ่งเกินไปหรือเปล่าหรือว่ารับมือกับท่าทีที่เกิดขึ้นจะให้ทำอย่างไรเอางี้เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเกิดการปะทะกันแล้วความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วมันทำให้สถานการณ์นั้นผ่อนคลายลงแล้วระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหากลไกนะครับที่สามารถที่จะแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีก่อนเนี่ยอันไหนมาก่อนก็ต้องดำเนินการก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ขยายตัวนำไปสู่ความสูญเสียผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลนิ่งเกินไปนะครับแต่ก็พยายามที่จะขยับขยายนะฮะอันนี้มันขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับว่าจะขยับยังไงถ้าเขายอมที่จะนิ่งนะครับและรอดูเหมือนว่าจะยอมที่จะให้มีกระบวนการแม้เขาจะเดิน2ทาง2แพร่งด้วยกันหนึ่งก็คือเจรจาพูดคุยแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยอยากไปศาลระหว่างประเทศด้วยเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้แต่ถ้ายิ่งสามารถที่จะเจรจาภายระหว่างกรอบ2ประเทศนี้และนำไปสู่ข้อบรรลุได้อันนี้ดีที่สุดเพราะจะนำไปสู่ความสูญเสียน้อยที่สุดหรือแทบไม่มีเลยครับผมก็ไทยเน้นย้ำเรื่องของกรอบการเจรจาผ่านคณะกรรมาการชายแดนร่วมหรือว่า JBC นะครับแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยอย่างข่าวที่จานต่อไปนี้เนี่ยโอ้โหคือไปถึงเตรียมที่จะฟ้องศาลโลกแล้วรวมถึงมีการลงมติกันภายในประเทศกัมพูชาด้วยท่าทีของคุณมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับสื่อท้องถิ่นกัมพูชารายงานแบบนี้ครับว่าเตรียมที่จะนำประเด็นข้อพิพาทบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะพื้นที่รอบปราสาทตาเมืองทมปราสาทเมืองตาโต๊ดนะครับรวมไปถึงปราสาทตาควายและพื้นที่บริเวณมุมไบเนี่ยนะครับขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ เรียกง่ายๆว่าเป็นศาลโลกแล้วกันนะครับที่นครเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์โดยได้รับการสนับสนุนจากอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วก็ประชาชนชาวกัมพูชาด้วยคุณมาเนตนะครับระบุนะฮะกัมพูชาได้ดำเนินการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนอย่างสันติผ่านกลไกทางเทคนิคและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยจะประชุมด่วนนะครับ JBC กับไทยเพื่อหารือดำเนินการตีเส้นเขตแดนและติดหลักเขตแดนต่อไปแม้จะยังร่วมมืออย่างสันติกับไทยเช่นตีเส้นเขตแดนมาตรฐานตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่ก็ยังสงวนสิทธิปกป้องอธิปไตยทุกวิถีทางรวมถึงการใช้กำลังทหารหากมีความพยายามละเมิดอธิปไตยผ่านกำลังทหารครับขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับฮุนเซนนะฮะก็บอกว่าปัจจุบันนี้ท่านเป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชาก็มีการแสดงจุดยืนสนับสนุนแผนการนำข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศครับมีข้อตกลงบอกแบบนี้ด้วยนะครับว่าเป็นข้อตกลงทำความเข้าใจกันเมื่อปี 2000 ยังไม่ก้าวหน้าเพียงพอทำให้เกิดความคลุมเครือและเกิดเหตุปะทะด้วยการใช้อาวุธเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนี้หลายครั้งจึงเรียกร้องให้ไทยแสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาโดยยินยอมร่วมกันในการนำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับโดยไม่ต้องให้กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายร้องขอเรียกร้องก่อนเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็มีความชัดเจนว่าคือการจะขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมันต้องเกิดความยินยอมทั้งสองฝ่ายไม่จำเป็นเลยนะไม่จำเป็นมีบางฝ่ายว่ายังไงเนี่ยถ้ากัมพูชาอยากจะยื่นไปเนี่ยฝ่ายเดียวไม่ได้นะยังไงก็ต้องให้ไทยยินยอมด้วยไม่จำเป็นนะเขาสามารถที่จะฟ้องเองได้เลยนะฮะครับนะคุณเซนยังย้ำนะครับหากไม่นำเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกนะครับพื้นที่บริเวณชายแดนอาจเผชิญชะตากรรมไม่ต่างจากฉนวนกาซาเพราะอ้างว่าพื้นที่สามเหลี่ยม โทษนะครับมรกตทั้งหมด เป็นของกัมพูชานะฮะซึ่งนะครับในโน้ตทางการทูตเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมทางกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาส่งหนังสือประท้วงอย่างรุนแรงถึงสถานทูตไทยในพนมเปญโดยระบุว่ากำลังทหารไทยได้ยิงใส่กำลังทหารกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเตโชโมโรสอำเภอโมโรสนะฮะจังหวัดพระวิหารนะฮะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมเวลา 5:30 น.นะครับส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม
ครับผมอันนี้เป็นท่าทีของกัมพูชาเราจะเห็นทั้งของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแล้วก็อดีตนายกอย่างท่านฮุนเซนนะครับแต่กัมพูชาเนี่ยดูเขาจะก้าวข้ามจาก JBC เนี่ยไปถึงศาลโลกแล้วนะอาจารย์ยังก็เป็นลักษณะของการผมคิดว่าต้องเซอร์วิสเขาเรียกว่าแนวความคิดที่กำลังพุ่งพล่านในแนวความคิดเรื่องชาตินิยมในกัมพูชาด้วยนะครับในเวลาเดียวกันเพราะว่าคุณเซนทิ้งท้ายนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาข้อพิพาทสันติวิธีผ่านกลไกที่มีอยู่เช่น JBC และ GBC เพื่อสร้างชายแดนแห่งสันติภาพความร่วมมือและมิตรภาพกับไทยและประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะฮะคือความหมายก็คือว่ายังพร้อมที่จะเจรจาในลักษณะแบบนี้แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็คือต้องการความชัดเจนให้จบลงด้วยการปักปันนะครับเขตแดนนะฮะหมุดแดนต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนซะนะครับจะได้ไม่มีปัญหาส่วนเรื่องเกี่ยวกับการส่งเรื่องนี้นะครับไปที่ศาลโลกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองอาจจะมากกว่านะฮะครับทางโฆษกกองทัพบกนะครับพลตรีวินไทยสุวารีได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณช่องบกที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นประเด็นที่จะเชื่อมโยงไปสู่กระบวนการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศโดยบอกว่ายังเป็นคนละเรื่องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการทำอย่างไรก็คือพิจารณานะครับว่าจะอยู่ร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยจะต้องมีวิธีการจัดการในพื้นที่อย่างไรบ้างดังนั้นยังไม่ได้เป็นประเด็นที่จะชี้ชัดว่าควรเป็นดินแดนของใครของไทยหรือของกัมพูชาลำดับแรกเนี่ยต้องถอยห่างจากจุดปะทะก่อนแล้วก็ให้ JBC มาดูในเรื่องของการปักปันเขตแดนหรือว่าข้อกฎหมายว่าข้อตกลงต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีมาอย่างไรบ้างโดยกองทัพบกนะครับโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะครับ ผู้บัญชาการทหารบกนะฮะพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชามีความเห็นตรงกันใน3ประเด็นด้วยกันก็คือการถอยกำลังออกจากพื้นที่จุดปะทะและใช้กลไก JBC มาร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องเขตแดนเรื่องสนธิสัญญาและข้อปฏิบัติตาม MOU จะระมัดระวังและดูแลกำลังพลนะครับพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นกันอีกพร้อมข้อตกลงนะฮะที่ใช้กันมาก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องเส้นเขตแดนนะฮะที่ในแผนที่ซึ่งทั้งสองฝ่ายอ้างอิงเป็นคนละฉบับทำให้เส้นเขตแดนไม่ได้ทับเป็นเส้นเดียวกันจึงทำให้เกิดช่องว่างนะฮะเป็นพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเช่นกรณีพื้นที่จุดปะทะนะฮะที่เห็นว่าชัดว่ามีการวางกำลังและมีการขุดคูเลตซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ดังกล่าวซึ่งที่ผ่านมามีกติกาข้อตกลงที่สามารถใช้ร่วมกันมาตลอดเช่นการไม่ดัดแปลงสภาพภูมิประเทศต้องไม่มีการวางกำลังทหารในลักษณะเอาปืนวางหันหน้าเข้าใส่ไทยนะฮะดังนั้นจึงต้องมาร่วมกันรักษากฎกติกาข้อตกลงไว้ให้ต่อกันก่อนที่จะใช้กลไกอื่นส่วนกรณีการพูดถึงนะครับภาพที่สมเด็จฮุนเซนเดินทางไปบริเวณสามเหลี่ยมมรกตนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ใกล้ศาลาตรีมุกและไม่ใช่พื้นที่จุดที่เกิดเหตุปะทะกันครับผมเราเห็นทั้ง2ประเทศในระดับบริหารและผู้นำเป็นไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ในฝ่ายนิติบัญญัติของไทยเนี่ยโอ้โหก็มีความเห็นออกมาเช่นเดียวกันนะครับอย่างท่านหนึ่งเป็นสสจังหวัดนนทบุรีของพรรคประชาชนนะฮะคือเขาโพสต์ท่อนหนึ่งไว้แบบนี้นะครับว่าจริงไหมเป็นเรื่องที่ผมคุยกับอาจารย์วิโรจน์เมื่อสักครู่นี้ว่าเขมรไปฟ้องศาลโลกแต่ไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกไทยก็เลยไม่เดือดร้อนอะไรนะครับทีนี้สสพรรคประชาชนท่านนี้นะฮะที่อยู่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยบอกว่าไม่จริงเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยไทยมีการลงนามในสนธิสัญญาต่างๆทั้งในระดับสหประชาชาติและระดับทวิภาคีถ้าไทยไม่ทำตามไทยจะหลุดจากสมาชิกภาพในสนธิสัญญาฉบับนั้นๆและอาจโดนแซงชั่นหรือว่าคว่ำบาตรจากประเทศสมาชิกซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ว่าอย่าให้ลมปากคนโกงชาติโกงแผ่นดินมาหลอกเรานะก็ทำให้นะครับคุณสุนัยผาสุกนะครับจาก Human Rights Watch ก็ออกมานะครับตำหนินะฮะโดยโพสต์ข้อความเนี่ยนะครับของท่านสสนนทบุรีพรรคประชาชนโดยระบุว่าอันตรายนะครับมิตรสหายพรรคส้มช่วยเตือนสสท่านนี้ด้วยจะมาปลุกกระแสชาตินิยมเรื่อง MOU อะไรกันแบบนี้แล้วคำอธิบายตามหลักกฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องอำนาจศาลก็คลาดเคลื่อนด้วยครับผมเป็นความเห็นจากคุณสุนัยอีกท่านหนึ่งครับคุณกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมก็โพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับแล้วก็บอกว่าเปิดหัวให้ทราบกันเลย
แม้1 ตารางมิลลิเมตรเดียวก็ไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยเหนือดินแดนไทยจะไม่ยอมให้ใครมาพรากไปผมคนนี้จะไม่ยอมรัฐบาลอ่อนแอก็อ่อนไปฝ่ายนิติบัญญัติต้องเข้มแข็งเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทัพภาค2ทุกนายนะครับทำให้คุณมุกนะครับพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบนะครับผู้ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนนานาชาติรีโพสต์และให้ความเห็นอีกมุมนะครับว่าคุณกนวีปลุกผีชาตินิยมปลุกปั่นสงครามตกใจแป๊บคนรอบข้างคนดึงสตินะไม่สมกับที่เคยทำงานในพื้นที่ความขัดแย้งสูงเลยมาแบบแนวคลั่งชาติครับซึ่งนอกเหนือจากคุณกนวีแล้วนะฮะแล้วก็สสพรรคประชาชนที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้คือถ้านับย้อนกลับไป12ชั่วโมงก็ช่วงค่ำๆของเมื่อวานนี้เนี่ยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเนี่ยก็โพสต์ข้อความไว้เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าได้ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยความกังวลในหลายเดือนที่ผ่านมาเกิดการยกระดับอย่างต่อเนื่องนะครับเบื้องต้นเนี่ยคุณณัฐพลได้โพสต์ไว้ในช่วงต้นแบบนี้ว่าต้องชื่นชมพี่น้องทหารที่ประจำการอยู่ในพื้นที่สามารถปฏิบัติได้อย่างมืออาชีพอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุแต่ในขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นที่จะรักษาบูรณภาพของดินแดนไทยไว้ได้อย่างเต็มที่ตลอดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วคุณณัฐพงษ์เองก็บอกด้วยนะครับว่ามั่นใจว่าสถานการณ์อาจจะยกระดับจนกลายเป็นการปะทะด้วยการใช้อาวุธแต่ศักยภาพของไทยสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างแน่นอนแต่ไม่มีสงครามใดที่มีการสูญเสียฝั่งเดียวดังนั้นเราจึงไม่ควรสูญเสียเลือดเสียเนื้อของทหารและประชาชนคนไทยแม้แต่คนเดียวในความขัดแย้งที่เราสามารถควบคุมป้องกันได้ตั้งแต่แรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานของรัฐบาลนะครับแล้วก็คือในช่วงท้ายอาจารย์เขาทำอยู่ไม่ใช่เหรอฮะใช่ฮะคือเราจะบอกว่าคุณณัฐพงษ์เนี่ยในช่วงต้นเนี่ยโพสต์ว่าชื่นชมทหารไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนแต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผมเห็นกองทัพได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างมืออาชีพอย่างสมดุลนะครับผมจึงเรียกร้องให้รัฐบาลทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพเช่นกันไม่ใช่อดทนอดกลั้นแล้วไม่ทำอะไรเลยในทางตรงกันข้ามรัฐบาลต้องทำงานทั้งทางการทูตและการประสานงานด้านความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งบานปลายนำไปสู่ความสูญเสียของพี่น้องทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนนะครับนะฮะคือสรุปไม่ง่ายเหมือนตอนแรกชื่นชมกองทัพแต่ประเด็นคือกองทัพทำตามนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมเราก็เห็นใช่ไหมฮะว่ากระบวนการของการพูดคุยสั่งการนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงไปที่ทางกองทัพนะครับก็เป็นไปตามนั้นมาโดยตลอดนะฮะและที่สำคัญก็คือตอนนี้ยังอยู่ในลักษณะของการพูดคุยกันที่จะนำไปสู่การพูดคุยระหว่าง2ประเทศนะครับผ่านคณะกรรมการร่วมใช่ไหม JBC เนี่ยนะฮะยังไม่ทันได้พูดคุยกันเลยอันนี้ประเมินกันว่าต้องรบกันซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นท่าทีที่ผมคิดว่าต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือกองทัพก็ทำหน้าที่นะครับตามข้อตกลงต่างๆตามการพูดคุยต่างๆของรัฐบาลอันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยซึ่งคุณไม่สามารถที่จะละเลยได้นะฮะก็ต้องให้ทางหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยลองไปไล่สืบข่าวย้อนหลังดูนิดหนึ่งนะครับว่ากระบวนการต่างๆจนมาถึงณบัดนี้เนี่ยนะครับเป็นมาอย่างไรครับผมนะฮะคือถ้าไปดูโซเชียลมีเดียของทางกัมพูชาแล้วก็สื่อหลายสำนักที่รายงานเนี่ยเขาจะเห็นความเป็นชาตินิยมที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเนี่ยเด่นชัดมากเลยนะครับคนในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเองก็โพสต์บอกว่าจัดการให้เต็มที่เอาให้ถึงที่สุดเลยนะครับในขณะที่คนไทยบางส่วนเองก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่อาจจะบอกว่าไม่ทั้งหมดหรอกมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวตารางเซนติเมตรเดียวก็ยอมไม่ได้มิลลิเมตรเดียวก็ยอมไม่ได้นะฮะก็แม่ไม่อยากจะแซะนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าให้กระบวนการมันทำงานไปก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันนะฮะสำหรับท่านที่รู้สึกโอ้โหอดรนทนไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าแนวหน้าก็ยังว่างอยู่นะครับคุณผู้ชมครับจากชายแดนไทยกัมพูชานะครับมากันที่รัฐสภามากันที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างเข้าสู่ประเด็นการเมืองในไทยนะครับหลังจากที่มีการลงมติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี2569เนี่ยผ่านพ้นในวาระที่1ไปแล้วตั้งกรรมธิการกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาล่ะถึงเวลาแล้วปรับคณะรัฐมนตรีกันเลยดีกว่าถึงเวลาหรือยังครับอาจารย์ครับน่าจะถึงเวลาแล้วควรได้แล้วใช่ไหมฮะควรได้แล้วก็ต้องเร่งแหละครับ
นะฮะ เขายังทำงานกันไม่เต็มที่หรือเปล่าอาจารย์รัฐมนตรีแต่ละท่านหรือว่าณเวลานี้สามารถที่จะประเมินผลงาน จนนำไปสู่การปรับครม.ได้แล้ว 2 ปีแล้วก็ครึ่งทางแล้ว ครับ จริงๆช้าเกินไปซะ รวมกับรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วย นะฮะรวมรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยเพราะว่าตำแหน่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมาก ครับผม นะครับ นะฮะ ก็สามารถที่จะประเมินนะครับการทำงานแล้วก็สามารถที่จะปรับเพื่อให้ประสิทธิภาพของการทำงานนั้น เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับ นะฮะอันนี้คือในภาพรวมนะครับแต่ในทางการเมืองแน่นอนอาจจะมีหลากหลายนโยบายที่พรรคแกนนำรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยมีความรู้สึกว่าตนเองอยากที่จะเข้าไปบริหารจัดการเองเพราะอาจจะยังไม่ได้ตอบสนองชุดนโยบายที่ตัวเองได้เสนอไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอเข้าไปใช้คำว่าขันน็อตละกันนะฮะเพื่อที่จะทำให้ผลงานนั้นออกมาในอีกประมาณ2 ปีที่เหลือซึ่งเป็นเวลาของรัฐบาลที่เหลืออยู่คือถ้าปรับคณะรัฐมนตรีภายในโควต้าของแต่ละพรรคการเมืองที่ได้ไปเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่กลับกลายเป็นว่ามีข่าวนะครับว่ารัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยเองจะไปเอากระทรวงนั้นกลับคืนมาเช่นมหาดไทยไม่ให้คุณอนุทินดูแลจะให้คนอื่นเข้าไปดูแลแทนเพื่อที่จะเข้าไปทำเรื่องของนโยบายต่างๆที่จะลงไปในระดับชุมชนหมู่บ้านที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีบทบาทอยู่ได้เต็มที่มากขึ้นโดยเฉพาะการปราบปรามยาเสพติดอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่ารอยร้าวมีขึ้นแน่เลยจะไปเอากระทรวงพรรคเพื่อนพรรคร่วมอื่นมาเป็นกระทรวงสำคัญด้วยนะฮะมันก็นำมาสู่ว่าการประเมินว่าเขาจะยอมไหมอ่ะใช่เอางี้นะฮะถ้าไม่ยอมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้ายอมนะฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปสู่กระทรวงอื่นๆนั้นได้อย่างไรนะฮะอันนี้ต้องรอดูนะครับรายชื่อแรกนะครับที่มาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ย้ำก่อนว่าเป็นการที่สื่อมวลชนเนี่ยนะครับนำเสนอและประเมินกันคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีครับจะโยกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมามหาดไทยนะนอกจากนี้นะครับทางมติชนเองนะฮะก็มีรายงานว่าจะมีผู้เข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีก็มีชื่อของคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงการคลังนะครับมานั่งที่ดีหรืออาจจะเป็นคุณจักรพงษ์แสงมณีหรือไม่นะฮะก็มีการประเมินกันครับผมนะครับก็คุณเผ่าภูมิและคุณจักรพงษ์เนี่ยก็เนี่ยฮะดังภาพที่เห็นสักครู่นี้นะครับจริงๆมีการประเมินต่อไปอีกนะครับว่าถ้ามีการเปลี่ยนตัวโดยเฉพาะตำแหน่งนะครับในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับจากคุณทินเปลี่ยนเป็นคุณประเสริฐแล้วเนี่ยคุณทินจะไปไหนก็เข้าใจว่ามีอยู่3กระทรวงด้วยกันที่มีให้เลือกนะครับอันนี้เป็นการประเมินของทางสื่อมวลชนนะครับก็จะมีกระทรวงพาณิชย์นะครับมีกระทรวงดีก็ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมีกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเคยเป็นกระทรวงที่คุณอนุทินนั้นเคยดำรงตำแหน่งในเมื่อรัฐบาลที่แล้วใช่ครับผลงานทินเด่นชัดมากในช่วงปราบปรามโควิดอสม.ที่เกิดขึ้นนะครับในรัฐบาลที่แล้วแต่ทางคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธานสสพรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่ากระแสข่าวปรับครม.ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการสลับตำแหน่งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะฮะพรรคเพื่อไทยยังไม่มีการพูดคุยกันเลยแล้วก็หลังจากการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี67ขออภัยครับปี69เสร็จสิ้นไปเนี่ยนะครับแต่ละคนก็กลับพื้นที่ไปมีความเห็นมีแนวทางเดียวกับนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลแล้วก็หัวหน้าคณะรัฐมนตรีนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีการตัดสินใจในเรื่องนี้เพราะว่าทำงานใกล้ชิดกับทางรัฐมนตรีและสสของพรรคย่อมรู้ดีว่าใครควรจะได้ทำงานในแบบไหนและจากการสอบถามเพื่อนๆที่เป็นรัฐมนตรีต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ทราบเรื่องนี้นะฮะเพราะให้เป็นการตัดสินใจของนายรัฐมนตรีหรือคุณแพทองธารสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนไม่มีใครเข้าไปพูดคุยหรือวิ่งเต้นกับนายกไม่อยากทำให้ลำบากใจนะฮะสมาชิกทุกคนยินดีทำตามการตัดสินใจของคุณแพทองธารเพราะถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดถามว่ามองว่ามีโอกาสที่จะมีคนวิ่งเต้นทั้งทางตรงและทางอ้อมในเรื่องนี้หรือไม่คุณรู้สึกเชื่อว่าไม่มีใครแทรกแซงการตัดสินใจของท่านนายรัฐมนตรีได้เพราะมีความเด็ดเดี่ยวมีวิจารณญาณของผู้นำที่เข้มแข็งไม่ยอมให้ใครมาออกใบสั่งได้คือคุณวิสุทธิ์เนี่ยท่าทีออกแนวว่าฝ่ายบริหารก็ทำงานไปตัดสินใจยังไงขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีคนเดียวฝ่ายนิติบัญญัติก็ทำงานแยกส่วนกันไปไม่ได้เกี่ยวข้องกันเช่นไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติจะไปแบบกดดันนายกบอกว่าขอกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ไม่เหมาะสมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แยกกันอย่างชัดเจนนะครับและทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ
นายกรัฐมนตรีแพทองธารเพียงท่านเดียวเท่านั้นที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพูดถึงขออภัยครับมหาดไทยนะฮะพูดถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะให้คุณประเสริฐมาคุมมหาดไทยแทนโดยบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดเรื่องปรับครม.กับนายกหรืออดีตนายกทักษิณนะฮะเพราะว่าเมื่อนายกบอกว่าไม่มีอะไรก็ต้องเชื่อนายกจึงต้องไปถามนายกถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนกระทรวงนะฮะและเมื่อถามย้ำนะครับมีความจำเป็นในการเปลี่ยนหรือไม่นะฮะคุณอนุทินกล่าวว่านายกบอกยังไม่มีอะไรเมื่อถามว่าตัวนายกบอกไม่มีแต่คุณพ่อนายกบอกว่ามีจะทำให้สับสนหรือไม่คุณอนุทินกล่าวว่าหัวหน้ารัฐบาลคือนายกซึ่งนายกให้สัมภาษณ์แล้วว่ายังไม่มีอะไรและบอกว่าผู้สื่อข่าวเองนะครับว่ายังไม่มีความคิดที่จะปรับขออย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวข้อความจะไม่เหมือนกันและจะกลายเป็นประเด็นขัดแย้งให้นายกนะครับให้ฟังนายกคนเดียวนะฮะเพราะเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินนะครับในการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีครับผมเมื่อถามนะครับว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนกระทรวงจะเกิดปัญหาขึ้นหรือไม่เพราะว่าเป็นโควต้าของคนละพรรคการเมืองนะครับคุณอนุทินบอกว่าทำงานกันมา2 ปีแล้วการได้ร่วมรัฐบาลก็มีข้อตกลงอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมทุกคนก็ทำงานสนองนโยบายของนายกตั้งแต่นายกเศรษฐาทวีสินจนมาสู่คุณแพทองธารทุกกระทรวงทำงานสนองนโยบายนายกทั้ง2 คนอย่างเต็มที่ความสัมพันธ์ก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะและเมื่อถามย้ำนะครับหากจำเป็นต้องเปลี่ยนกระทรวงพรรคภูมิใจไทยอยากได้กระทรวงอะไรและจะใช้เงื่อนไขเดิมต่อรองหรือไม่นะฮะคุณอนุทินไม่ตอบคำถามย้ำเพียงว่านายกบอกว่ายังไม่มีอะไรและนายกก็ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนชัดเจนแล้วนะฮะครับผมข้อตกลงก็มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะก็คือแสดงว่า4 ปีของอายุรัฐบาลถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ยังเป็นข้อตกลงนี้อยู่เหรออาจารย์ก็สำหรับคุณอนุทินนะครับก็ต้องการให้เป็นข้อตกลงดั้งเดิมแบบนั้นนะครับที่มีการแบ่งกันไปตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็คงอยากที่จะบอกว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ขอให้เปลี่ยนแปลงกันในโควต้าของแต่ละพรรคเองอะไรทำนองนี้หรือไม่นะฮะอันนี้เราไม่รู้ในรายละเอียดนะครับว่าข้อตกลงดั้งเดิมที่ว่านั้นคืออะไรครับอีกคำถามหนึ่งมันจะเกิดความสับสนไหมครับอาจารย์วิโรจน์คุณผู้ชมครับว่าเวลาจะปรับคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยสมมุติถ้ามีใครสักคนหนึ่งอยากจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับซึ่งโดยในความเป็นจริงแล้วนายกควรจะมีอำนาจในการตัดสินใจว่าควรให้ใครมาไม่ใครมาแต่มันก็มีกระแสข่าวว่าถ้าอยากเอาตัวเองอยากไปอยู่ในตำแหน่งนั้นจะไปบ้านจันทร์สองล่าหรือจะไปทำเนียบรัฐบาลดีจริงๆไม่ควรไปไหนเลยครับนะไม่ควรไปไหนเลยครับคุณผู้ชมแต่ในทางการเมืองมันปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมฮะสำหรับคนที่อยากจะไปเดี๋ยวเขาก็ไปได้หมดอ่ะครับใช่ไหมนะฮะนี่เลยมีคำถามนี้ว่าสับสนหรือไม่ว่าใครจะเป็นผู้มีอำนาจที่แท้จริงระหว่างนายกรัฐมนตรีหรือว่าพ่อนายกคุณอนุทินก็บอกว่าไม่เคยสับสนเลยนะในเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามนะฮะแล้วก็บอกแบบนี้ว่าผู้สื่อข่าวนั่นแหละไม่ควรที่จะถามแบบนี้ถามอย่างนี้จะให้ตอบอย่างไรทุกการกระทำทุกงานที่เราทำก็ทำตามนโยบายหรือกระทั่งมีประเด็นสำคัญก็ทำตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีข่าวก็ยังไม่ยอมลดละนะครับถามต่อว่าหากเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทยนะฮะต้องเอากระทรวงอะไรมาแลกนะครับคุณอนุทินกล่าวว่าทุกพรรคต้องการกระทรวงขนาดใหญ่ทั้งนั้นอย่าเพิ่งไปคิดเลยถ้าถามอย่างนี้เดี๋ยวพรรคนั้นก็ต้องการอย่างนั้นพรรคนั้นก็ต้องการอย่างนี้วันนั้นท่านพูดว่าท่านต้องการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยซึ่งนักข่าวก็ได้ไปถามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วนะครับก่อนที่คุณอนุทินจะและไม่ตอบคำถามต่อนะครับแล้วก็หลังจากที่ให้สัมภาษณ์สื่อคุณอนุทินก็ได้เล่าว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันที่1 มิถุนายนลื่นล้มก้นจ้ำเบ้านะครับที่วัดพระแก้วในช่วงที่ฝนตกซึ่งก็ใส่รองเท้าปกติทำให้แหวนที่ใส่ประจำเนี่ยใส่ไม่ได้เพราะเจ็บนิ้วนางนะครับมือบวมข้างซ้ายใส่แหวนไม่ได้เลยตุ๋ยเลยตอนนี้ล้มเอามือไปยันจ้ำเบ้านะครับตอนแรกผมเห็นข่าวไปนึกถึงพลเอกประวิตรน่าจะพื้นลื่นช่วงนี้เนาะลื่นครับผมเดินต้องระวังหน่อยนะครับมีความเห็นมาจากคุณชุติพงศ์พิภพพินโยนะครับสสจังหวัดระยองพรรคประชาชนอีกท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรีคือโพสต์ข้อความลงใน Facebook แบบนี้นะครับว่าจริงๆผมในฐานะฝ่ายค้านผมก็เฉยๆกับเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเพราะว่าเราก็คือพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับกับการปรับ
ถ้าปรับมาแล้วห่วยกว่าเดิมก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรา แต่ถ้าปรับมาแล้วทำงานคล่องตัวขึ้นก็ถือว่าคงเป็นเรื่องปกติที่สำคัญเนี่ยพรรคประชาชนไม่ได้จะไปร่วมรัฐบาลในสมัยสภาชุดนี้อยู่แล้วนะครับแต่ที่คุณชุติพงษ์แปลกใจก็คือกรณีข่าวว่านายกรัฐมนตรีอาจจะปรับครม.โดยเอาคุณสุชาติชมกลิ่นที่สสชวาลพลเมืองดีสสพรรคประชาชนเนี่ยเพิ่งอภิปรายไปว่ามีการติดสติกเกอร์รูปคุณสุชาติบนรถขนขยะผิดกฎหมายเข้ามานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแทนอันเนี้ยสงสัยว่าทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้หรือทำไมมันมีข่าวแบบนี้ได้เอาเหรอมันเป็นไปแล้วเหรอฮะยังครับเป็นข่าวมันยังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมฮะแต่จริงๆเท่าที่ดูในตามแต่ละสื่อนี่ยังไม่เห็นนะฮะแต่อะไรก็ดีนะครับคุณชุติพงษ์ยังบอกนะพูดตรงๆว่าการต่อสู้กับทุนจีนผิดกฎหมายที่หลั่งไหลเข้ามาในภาคตะวันออกตอนนี้ในฝ่ายของรัฐบาลผมเห็นบทบาทของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนปัจจุบันเพียงคนเดียวที่ออกมาเทคแอคชั่นและทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องนี้มากกว่ารัฐมนตรีคนอื่นแต่กลับมีข่าวว่าจะโดนปรับออกจากครม.อันนี้งงๆเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หนำซ้ำหลายครั้งที่ฝ่ายค้านอภิปรายรัฐมนตรีทางนายกรัฐมนตรีเองก็คงทราบว่าคุณสุชาติถูกอภิปรายพัวพันกับเรื่องโรงงานที่ผิดปกติในภาคตะวันออกอยู่เรื่อยๆแต่กลับมีข่าวว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมจนทำให้ผมสงสัยว่าจะเอากันแบบนี้เลยหรือเหตุผลมันมาจากอะไรกันแน่ครับนะเพราะว่าคุณเอกนัทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนปัจจุบันนี่ก็ใช้คำว่าตั้งทีมขึ้นมาชื่อว่าทีมสุดซอยทะลวงไปในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับทุนจีนสีเทาอุตสาหกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณเอกนัทก็เป็นคนออกมาเปิดเผยเองว่าตนเองเนี่ยถูกตั้งค่าหัวนะฮะโอ้ขนาดนั้นเลยเพราะว่าไปตรวจสอบเจอตอปลาอะไรอย่างนี้ไปเจอปลาตัวใหญ่แต่ว่าดูจากข่าวของกรณีคุณสุชาติที่ตั้งแต่มีการไปกินหรูกันนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าอาจจะมีการย้ายพรรคออกไปแต่ดูแล้วผมไม่เห็นท่าทีไม่เห็นทิศทางเลยว่าคุณสุชาติจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้อย่างไรใช่ครับก็คืออนาคตของตัวเองในพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไปกันใหญ่นะครับก็จะทำให้คุณสุชาติโอกาสที่จะหลุดจากรัฐมนตรีช่วยที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสสูงนะครับแต่ว่าแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นการโพสต์เพื่อที่จะโยนหินถามทางว่ามันจริงหรือเปล่าให้คนที่แจ้งชื่อเข้าไปในโพสต์นี้ได้ออกมาแก้ข่าวจะได้เห็นมุมมองท่าทีสถานการณ์ว่าไม่จริงหรือจริงยังไงกันแน่ตอบไม่ตอบก็เป็นประเด็นได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งครับรวมไทยสร้างชาติบอกว่าตอนนี้จะแก้ข้อบังคับห้ามสสฝักใฝ่พรรคอื่นแล้วก็มีข่าวว่าคุณดัมโบอีสานจะทวงคืนพรรคด้วยนะครับโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับมีรายงานว่าคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อบังคับพรรคปี 2563 ครับซึ่งมีผลบังคับใช้และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองโดยให้ยกเลิกข้อ 53 ของข้อบังคับพรรคแล้วก็ให้ใช้ข้อความดังต่อไปนี้แทนนะครับก็คือว่าข้อที่ 53 ระบุว่าสมาชิกภาพของพรรคสิ้นสุดลงเมื่อผู้นั้นขาดความเป็นสมาชิกภาพในกรณีจุดๆนะครับ1นะฮะโอเค1 2 3 4เนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ข้อ5ครับคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติให้พ้นจากความเป็นสมาชิกภาพเพราะกระทำผิดวินัยและมาตรฐานทางจริยธรรมหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงนะฮะมีกรณีฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นหรือสนับสนุนนะครับผู้สมัครในตำแหน่งทางการเมืองใดๆที่ไม่ใช่ของพรรคการเมืองและ7นะครับกระทำการใดที่ทำให้เกิดความแตกแยกหรือความเป็นเอกภาพในตัวพรรคการเมืองนะหรือการบริหารพรรคการเมืองรวมถึงสนับสนุนหรือส่งเสริมการกระทำเช่นที่ว่าฝักใฝ่และสนับสนุนครับอาจารย์อื่นเนี่ยอันนี้ก็ชัดแล้วนะฮะกฎนี้ออกมาเพื่อคุณสุชาติเฉพาะแค่ไหนครับว่าฝักใฝ่ถ่ายรูปด้วยกันกินข้าวด้วยกันมีรูปลงโซเชียลมีเดียถือว่าฝักใฝ่และสนับสนุนไหมครับการสัมภาษณ์การสัมภาษณ์นั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับโอกาสที่จะคุณสุชาติจะไปพรรคใหม่นะครับ
จากการให้สัมภาษณ์นั้นมีโอกาสสูงใช่คุณพิรพันธ์ได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับเพื่อบังคับใช้โทษใหม่มีความเป็นไปได้นะครับว่าคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่เป็นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคเนี่ยจะมีเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงหลังจากที่มีการนัดสสรวมไทยสร้างชาติทานอาหารที่โรงแรมคอลลาดเมื่อวันที่30พฤษภาคมที่ผ่านมาคือไปกับ20กว่าคนแล้วก็คาดหมายว่าจะนำสสกลุ่มนี้เนี่ยย้ายไปพรรคการเมืองใหม่ครับอาจารย์ได้ยินพรรคนี้ยังคุณผู้ชมพรรคโอกาสใหม่พรรคโอกาสใหม่นะที่คุณสุชาติเคยสัมภาษณ์กับสื่ออย่างต่อเนื่องนะว่ายอมรับว่าเตรียมขนสสไปซบพรรคนี้นะครับนะขณะที่คุณธงชัยเรือดุลนะอดีตผู้ว่าหลายจังหวัดนะครับในฐานะเลขาธิการพรรคโอกาสใหม่ก็ระบุเช่นกันว่าเปิดเจรจากับคุณสุชาติแล้วนะครับคือพรรคนี้มีการเปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับดูท่าทีก็จะเป็นพรรคที่รวบรวมอดีตข้าราชการเก่าโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยไปเยอะเหมือนกันนะครับก็ตอนนั้นก็มีการตั้งคำถามอยู่ว่าแล้วจะรับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองกลุ่มไหนก็เข้าใจว่านี่คุณสุชาติก็เป็นกลุ่มแรกนะครับที่แสดงความสนใจว่าอยากจะเข้าร่วมพรรคใหม่ดังกล่าวนะครับครับคุณพีรพันธ์จะทำยังไงล่ะครับนอกเหนือจากแก้ไขข้อบังคับพรรคแล้วจะรั้งสสทั้ง20คนนี้ไว้ได้ไหมอาจารย์หรือว่าสรุปแล้วภาพมันออกมาแบบนี้ยังไงก็ไปแน่โอ้โหอันนี้ไม่ตอบไม่ได้เลยนะฮะหลังจากที่มีการเทคแอคชั่นแล้วเนี่ยแหละก็ต้องรอดูนะฮะทางด้านผอ.พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับดร.หิมาลัยผิวพันธ์นะครับก็โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับบอกว่าขออนุญาตกราบเรียนท่านในฐานะรองหัวหน้าพรรคและผู้ใหญ่ในพรรคดังต่อไปนี้นะครับคือดร.หิมาลัยเนี่ยโพสต์ข้อความทั้งหมด5ข้อความด้วยกันแจงคุณสุชาติแล้วก็หากพรรคไม่เขาเรียกว่าแม้ว่าหากพรรคไม่ตรงตามความต้องการก็ให้ลาออกจากพรรคทันทีนะครับนะฮะมี5แนวทางดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชม1ก็คือแนวทางการทำงานและอุดมการณ์ของพรรคบอกว่าท่านพีรพันธ์เนี่ยมุ่งเน้นการทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับแล้วก็ดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีผลมาอย่างต่อเนื่องเช่นกรณีของกระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้การกำกับดูแลของคุณเอกนัทพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคนะครับก็สร้างมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมตลอดจนการตรวจสอบมลพิษต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีผลงานของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็ย้ำว่าผลงานการทำงานเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ2บอกว่ากรรมการบริหารพรรค9ท่านเป็นคนที่ท่านรู้จักดีโดยเฉพาะในรูปที่รับประทานอาหารวันนั้นก็มีกรรมการบริหารพรรคอยู่1ท่านกรรมการบริหารพรรคที่เหลือเป็นสส4ท่านเป็นพ่อสส1ท่านเป็นลูกสส1ท่านรองหัวหน้าพรรคอีก1ท่านดังนั้น8ท่านนี้ท่านรู้จักแน่นอนท่านอาจลืมไปครับเลยให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้จักและในข้อ3นะครับในจำนวนสสทั้งหลายผมได้รับข่าวยืนยันกลับมานะครับเป็นว่าเป็นการร่วมรับประทานอาหารตามคำเชิญแต่การตัดสินใจย้ายพรรคหรือไม่นั้นหลายท่านแจ้งว่ายังไม่ถึงเวลาตัดสินใจนะฮะดังนั้นจำนวนคงไม่อาจนับได้ในเวลานี้4สสที่ไปเนี่ยมีอยู่2ประเภทนะครับคือ 4.1 นะฮะคุณหิมาลัยบอกว่าแบบเขตเลือกตั้งซึ่งแบบนี้คะแนนที่เลือกตั้งมีทั้งส่วนตัวและของพรรครวมกันอยู่สสแบบนี้จึงมีภาระผูกพันอยู่กับพรรคเพราะตอนที่เสนอตัวให้ประชาชนเลือกท่านเสนอในนามพรรครวมไทยสร้างชาติท่านจึงควรเคารพมติพรรคและอยู่ในกติกาของพรรคอย่างมีมารยาท 4.2 นะครับแบบบัญชีรายชื่อแบบนี้คะแนนเสียงที่เลือกเป็นคะแนนของพรรคเพราะประชาชนที่เลือกพรรคไม่ใช่ตัวบุคคลและบัญชีรายชื่อที่พรรคเสนอมีลำดับที่ชัดเจนสสแบบนี้หากเห็นว่าพรรคที่สังกัดไม่ตรงกับความต้องการของตัวเองควรจะลาออกจากสมาชิกพรรคในทันทีเพื่อเปิดโอกาสนะครับให้ผู้ที่มีรายชื่อถัดไปได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตามนโยบายของพรรคและข้อสุดท้ายนะครับการเข้าพบหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นเรื่องยากหากเข้าประชุมพรรคจะพบว่าสามารถเสนอความคิดเห็นได้อย่างอิสระและหลังจากประชุมแล้วสสก็เข้าพบหัวหน้าพรรคที่ห้องได้ตลอดเวลารวมถึงงานเลี้ยงสังสรรค์หลังที่ประชุมถ้าท่านหัวหน้าไม่ติดภารกิจสำคัญก็จะไปร่วมงานเลี้ยงด้วยเสมอร่วมสนทนาพูดคุยอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองหากท่านมีภารกิจสำคัญไม่สามารถไปร่วมได้ก็จะมอบให้เลขานั้นไปดูแลแทนนะจึงขอกราบเรียนข้อที่จริงมายังคุณสุชาติด้วยความเคารพหากท่านต้องการทราบข้อที่จริงเพิ่มเติมผมในฐานะผู้อำนวยการพรรคก็ยินดีที่จะเข้าพบและนำเรียน
ครับผมถ้าพูดถึงพรรครวมไทยสร้างชาติย้อนกลับไปนะครับผู้ก่อตั้งพรรคเนี่ยจำกันได้ไหมครับว่าเป็นใครคุณแรมโบ้อีสานคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติก็พูดถึงกรณีนี่แหละภาพนี้เลยสสเขานัดทานอาหารค่ำกันแล้วก็บอกว่าจะแยกไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ภายใต้การนำของคุณสุชาตินะครับคุณเสกสกลหรือว่าคุณแรมโบ้เนี่ยบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเลยและกังวลมากมีสสหลายคนโทรศัพท์มาสอบถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะมันมีปัญหาภายในพรรคเกิดความแตกร้าวสามัคคีจึงก็เลยสอบถามไปว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับหรือเอาง่ายๆใครเป็นตัวปัญหาสสหลายคนที่โทรศัพท์มาบอกคุณเสกสกลก็บอกว่ามันเกิดจากคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนี่แหละคือคุณพีรพันธ์เนี่ยไม่ได้สร้างความอบอุ่นมีแต่ความแตกแยกเอาเฉพาะคนของตนเองเข้ามาทำงานครับคุณเสกสกลยังระบุนะครับในฐานะเป็นผู้ก่อตั้งพรรคและคุณพีรพันธ์ได้มาขอเอาพรรคไปใช้เนี่ยแต่พอเอาพรรคไปแล้วกลับทำให้พรรคตกต่ำทำให้พรรคแย่ลงประกอบกับมีเรื่องร้องเรียนนะฮะไปยังกรรมการปปชแต่ก็ยังไม่ไปชี้แจงยิ่งทำให้รู้สึกกังวลใจและถ้าคุณพีรพันธ์ไม่สามารถที่จะบริหารต่อได้อยากให้ท่านลาออกขอทวงพรรคคืนถ้าหัวหน้าไม่ให้คืนหัวหน้าก็ลาออกไปและคนอื่นเข้ามาทำแทนซึ่งต่อมานะครับคุณหิมาลัยผิวพันธ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการพรรคก็โพสต์ Facebook ตอบคุณเสกสกลว่าตามหาพรรคที่พี่รัมโบ้อยู่ครับเรียนพี่รัมโบ้เสกสกลอันเป็นที่เคารพนะฮะโดยอภิปรายมาเป็นข้อๆนะครับโดยบอกว่า1พี่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคไปเรียบร้อยแล้วปัจจุบันไม่มีสมาชิกภาพนะฮะในพรรคนะครับ2ท่านพีรพันธ์ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคจากการเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามกฎข้อบังคับและระเบียบกกต.นะฮะ3วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งพรรคการเมืองเพื่อให้พรรคเป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคในการเสนอนโยบายและแนวทางบริหารพรรคต่อพี่น้องประชาชนในปัจจุบันพรรคมีสมาชิกกว่า 40,000 คนได้รับเสียงสนับสนุนในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดถึง4 ล้านกว่าเสียงได้รับเงินบริจาคอุดหนุนผ่านกกต.ในปีที่ผ่านมามากที่สุดนะฮะซึ่งจากการตรวจสอบพบข้อเท็จจริง3ข้อข้างต้นนะครับจึงเข้าใจได้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคของประชาชนนะครับสนับสนุนนะฮะไม่ใช่ตัวแทนของผู้ใดผมจึงไม่สามารถหาข้อมูลหรือเหตุผลที่จะนำเสนอท่านหัวหน้าพรรคเพื่อที่จะคืนพรรคให้พี่ได้สรุปก็คือดร.หิมาลัยบอกว่าพี่รัมโบ้พี่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วนะพี่จะมาทวงคืนเป็นแค่ผู้ก่อตั้งครับพี่ไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการบริหารพรรคในยุคปัจจุบันได้ประมาณนั้นแบบสุภาพครับผมนะฮะมาอีกพรรคการเมืองหนึ่งบ้างครับพรรคประชาชนครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์นะครับกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยระบุว่าเสนอให้พรรคเพื่อไทยยึดคืนกระทรวงมหาดไทยกลับมาบริหารงานเองบอกว่าจะเป็นชนวนรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่คุณณัฐพงษ์มองแบบนี้นะครับว่าอยู่ที่ฝั่งของทางรัฐบาลว่าเขาจะคุยและตกลงกันได้หรือไม่และชนวนก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่จู่ๆคุณทักษิณเนี่ยประกาศจะขอคืนเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีชนวนรอยร้าวอีกหลายเรื่องคงไม่คิดว่านี่เป็นชนวนที่เป็นรอยร้าวที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคงมีองค์ประกอบอีกหลายเรื่องสะสมกันมาตั้งแต่นะฮะสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคงอยู่ที่ตัวท่านนายกเองนะฮะโดยจะควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้หรือไม่เพราะสุดท้ายคนที่มีอำนาจสูงสุดในการควบคุมพรรคร่วมรัฐบาลก็คืออำนาจในการยุบสภาหากควบคุมพรรคร่วมไม่ได้จริงๆสุดท้ายอาจจะเป็นสิ่งที่นายกใช้ต่อรองหากพูดคุยกันไม่ได้ก็ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ซึ่งหากนายกนะครับไม่ได้ใช้ไพ่นี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกและพรรคเพื่อไทยต้องพยายามที่จะควบคุมพรรคร่วมรัฐบาลให้อยู่ร่วมเป็นรัฐบาลต่อไปนะฮะครับผมตอนนี้มันมีท่าทีและการพูดถึงกันว่าพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก็มีโอกาสที่จะทำงานร่วมกันแม้ว่าจะไม่ใช่ในรัฐบาลนี้แต่จะเป็นรัฐบาลหน้าจับมือกันนะฮะจับมือกันแล้วบอกไม่เอาเพื่อไทยแล้วปล่อยเพื่อไทยโดดเดี่ยวไปเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะคุณทิมก็ให้สัมภาษณ์นะครับในรายการของพี่สรยุทธ์ถ้าเราจำกันได้นะฮะว่าไม่มีเงื่อนไขเรื่อง1-2แล้วนะฮะก็มีโอกาสนะครับที่จะจับมือกันนะฮะอันนี้ผมพูดเองนะในอันประโยคสุดท้ายเนี่ยนะฮะแต่ว่าท่าทีนะครับในการพูดคุยก็น่าจะไปในแบบนั้นครับผลที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ที่มีข่าวออกมาว่าเขาจะจับมือกันอาจจะเป็นสมัยหน้าที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับหรือว่าจะทำงานร่วมกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจารย์ก็บอกโอ้โหนี่มันชัดเจนเลยไม่อภิปรายกระทรวงที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยเลยอย่างกระทรวงแรงงานเนี่ยที่ออกมาพูดกันเยอะมากสุดท้ายเอ้าทำไมพรรคประชาชนถึงไม่อภิปรายเรื่องนี้เกินเวลาแบบอยู่นอกสภาเนี่ยโอ้โหพูดกันโจมตีกันหนักมาก
เอาอาจารย์เงียบทำไม ก็ไม่รู้จะว่ายังไง มันก็ชัดอยู่ว่ามันก็เป็นการเล่นการเมืองนั่นแหละครับใช่ไหมฮะนะครับนะฮะเอาล่ะก่อนที่จะไปที่ว่าเนี่ยนะเรามีเสียงหนึ่งครับอาจารย์เป็นเรื่องของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์สื่อมวลชนอาวุโสเนี่ยนะครับได้เปิดเผยข้อมูลถึงความคิดของชนชั้นนำคือคุณดนัยเนี่ยใช้คำว่าอีลีทนะฮะอยากได้นายกคนนอกที่ชื่อวิรไทยสันติประภพแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการของอีลีทเป็นอย่างไรทีมงานบอกว่าให้ลองไปฟังการวิเคราะห์ของคุณดนัยกันสักนิดนึงครับเข้ามาจัดการให้แพทองทานต้องลาออกเข้ามาจัดการให้โหวตเลือกนายกจากบัญชีนายกของแต่ละพรรคการเมืองไม่ได้ปฏิบัติการให้เกิดการเสนอชื่อนายกคนนอกแล้วก็จัดการให้ทุกพรรคในสภาต้องเปิดไฟเขียวประมาณนั้นจากนั้นให้นายกคนกลางฟอร์มครม.โดยเอาคนที่เขาเชื่อกันว่าโคตรดีเลยคนดีที่เขาเชื่อกันว่าคนโคตรดีเลยดีสุดๆดีที่สุดในโลกเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งสำคัญบางส่วนจะบริหารกันอย่างเงี้ยโดยมีอำนาจนอกระบบโดยมีอีลีทคอยเป็นกำแพงแก่ป้องกันให้อะไรเงี้ยนี่ผมไม่ได้บอกว่าจะได้เกิดหรอเนี้ยผมไม่ได้บอกว่าเขาจะทำอย่างนี้จริงๆนะแต่ผมเพียงบอกว่ามันเกิดความคิดในกลุ่มอีลีทมันได้เกิดชุดความคิดอย่างนี้ในกลุ่มอีลีทเขาคิดเขาอยากจะให้ทำอย่างนี้และเขาพยายามที่จะเขย่าพยายามที่จะส่งต่อชุดความคิดนี้ไปยังคนที่สามารถจะทำได้แต่คนที่สามารถกระทำให้เกิดภาพอย่างนั้นโอเคหรือไม่โอเคผมไม่รู้แต่ผมเพียงแต่เล่าว่าขนาดนี้ในแวดวงการเมืองเนี่ยหลังฉากหลังม่านในกลุ่มอีลีทอำนาจเก่าขั้วจารีตคู่อนุรักษ์ทั้งที่เปิดหน้ากันออกมาบ้างแล้วทั้งที่ยังซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาคิดอย่างนี้จริงๆเขาอยากให้ทำอย่างนี้พยายามที่จะกระจายช่วยกันและนายกคนกลางที่เขาฝันก็คือดร.วิรไทยอาจารย์ฟังแบบนี้แล้วมันจะเหลือช่องทางอะไรฮะที่จะเข้ามาได้ใช่ไหมฮะมีช่องทางเดียวคือรัฐประหารนะฮะยกเว้นว่าคุณวิรไทยพร้อมที่จะเล่นการเมืองนะฮะเป็นไปตามคันลองของระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าอีลีทไทยไม่ค่อยให้ความสนใจกับทิศทางเลยเท่าไหร่นะฮะเพราะทำมาแล้วก็แพ้มาโดยตลอดนะครับก็เป็นการปูทางไปสู่การรัฐประหารหรือไม่นะครับแต่ในทางกลับกันถ้ามันมีการปูทางเพื่อที่จะนำไปสู่การรัฐประหารแล้วเนี่ยถามว่าทหารที่ไหนจะยอมให้คุณวิรไทยขึ้นมาคุณวิรไทยเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าผลงานในการเลคเชอร์โดดเด่นมากนะครับแต่ผลงานในการบริหารธนาคารแห่งประเทศไทยหรือระบบการเงินของบ้านเราเนี่ยถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยนะฮะและที่สำคัญพูดชื่อคุณวิรไทยออกมาเดี๋ยวคุณเศรษฐพุทธจะน้อยใจป่ะไม่รู้เหมือนกันถ้าใครว่างกันหน่อยสวัสดีครับว่างครับสวัสดีครับนะฮะเห็นว่านมายืนรออยู่นานแล้วก็เลยชวนเข้ามาเดี๋ยวว่านจะมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับคุณวิรไทยบ้างไม่มีครับมีว่ายังไงเราก็ต้องยึดคัดลองของใจวิทยที่เหมาะสมใช่เพราะเราคิดว่าเราน่าจะเรียนรู้กับเรื่องนี้มาแต่จะสง่างามมากถ้าคุณวิรไทยเนี่ยลงการเมืองไปเป็นหัวหน้าพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับแล้วก็พูดถึงวิสัยทัศน์ที่ตัวเองเห็นว่าต้องการให้ประเทศชาติเดินไปทางไหนได้ประชาชนตัดสินใจเลือกเนี่ยอันนี้จะเป็นทิศทางที่ผมคิดว่าดูดีที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าการเป็นผู้นำได้เนี่ยมันก็ต้องมีคอนเซนแซสใช่ไหมจากหมู่ประชาชนจากหมู่นักการเมืองถูกไหมฮะเวลาเราพูดการเข้าถึงอำนาจการเข้าสู่อำนาจเราก็ต้องพูดถึงเสียงของประชาชนเนาะแต่นี้ก็แปลกที่เราพูดเรื่องเสียงของอีลิทนะคือใครไม่รู้เป็นคอลเลกทีฟแบบไหนเป็นกลุ่มก้อนคือเอาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าในสังคมประชาธิปไตยไม่ควรมีตัวเลือกเกี่ยวกับการรัฐประหารเลยนะคือแบบพอพูดถึงการเข้าสู่อำนาจแล้วว่าการรัฐประหารไม่ควรเป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยใช่หรือการพูดว่ากลุ่มคนที่เป็นชนชั้นนำในสังคมมีความคิดเห็นว่าอยากจะต้องการคนคนนั้นคือเราอยู่ในปีหนึ่งทศวรรษเท่าไหร่ได้ถ้าเขาออกมาบอกว่ายินดีที่จะสนับสนุนให้คนนี้เข้าไปเล่นกันอย่างนั้นได้เป็นพรรคคอนเซอร์เวทีฟใช่ไหมเป็นพรรคอะไรก็ตามที่ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็พยายามที่จะสแครมเบิลทำตัวเองให้กลายเป็นพรรคคอนเซอร์เวทีฟใหม่ใช่ไหมแทนที่พรรคประชาธิปัตย์อยู่อย่างเงี้ยรวมถึงพรรคที่บอกว่าไม่ใช่คอนเซอร์เวทีฟ
ก็มีวิธีคิดแบบคอนเซอร์ทีฟเหมือนกัน ได้ ใช่ไหม นะครับว่ากันไปว่าจะยังไงต่อไปนะครับแต่ว่าเรื่องหนึ่งนโยบายสำคัญก็คือ Entertainment Complex กลับมา เห็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการแถลงข่าวนะครับที่กระทรวงการคลังนะครับก็เดี๋ยวชวนว่านมาคุยเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมที่จะนำเสนอแผนดำเนินงานโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคนนะครับมีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้นำเสนอรายละเอียดแล้วก็อธิบายเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมไทยเนี่ยต้องมีโครงการขนาดใหญ่ขนาดยักษ์ระดับโลกแบบนี้เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตกำหนดการก็คือบ่าย3 โมงถึง4 โมงเย็นบ่าย3 ถึง 4 โมงที่กระทรวงการคลังนะครับก็เห็นว่าจะมีการถ่ายทอดเขาเรียกว่าไลฟ์ด้วยนะทาง NBT นี่แหละก็จะไลฟ์ด้วยเหมือนกันคือ ใช้เวลาไม่นาน ชั่วโมงเดียวนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะได้ตอบคำถามสื่อมวลชนด้วย เบื่อกันหรือยังเรื่องนี้ หมายถึงว่าอย่างรายการเราก็พูด ทุกอาทิตย์หรือเปล่า อย่าพูดถึงเรื่องพูดทุกอาทิตย์เลยนะฮะเรื่องพวกนี้เราคุยตั้งแต่สมัยนู่นเนี่ยอยู่ Voice น่าจะเป็นสัก10 ปีแล้วมั้งนะที่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลบางอย่างมาเปิดให้ดูว่าเราเนี่ยเคยมีการศึกษาเรื่องนี้กันมานานหรือยังเพราะว่าผมกลับไปดูอาจารย์น่าจะอาจจะยังจำได้คณะรัฐศาสตร์จุฬาอะไรเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งกับสกวร่วมกันทำการศึกษาเรื่องนี้ตั้งแต่มีงานวิจัยออกมาปี 2000 เป๊ะเลยเดือนมกราคมปี 2000 เข้าสู่ยุค Y2K ไทยเราใช่มีผลงานวิจัยเรื่อง Entertainment Complex มีคอลเลกชันงานวิจัยออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วในงานวิจัยนั้นพูดว่าสังคมเนี่ยมีการถกเถียงกันเรื่องนี้แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องการทำบ่อนการพนันให้ถูกกฎหมายตั้งแต่ปี 2000 นะเรียกได้ว่าสังคมไทยณขณะนั้นเนี่ยก้าวหน้าและตื่นตัวกว่าสิงคโปร์อีกนะเพราะสิงคโปร์เนี่ยเริ่มคุยกันผมจำปีไม่ได้ปีที่รีเซียนลุงขึ้นเป็นครั้งแรกใช่แล้วก็ทำเลยส่วนของเราเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่ปี 2000 แล้วแปลว่าคุยกันมาก่อนปี 2000 ด้วยนะก็เป็นอย่างก็ถึงบอกว่าไทยคิดสิงคโปร์ทำก็คือสิงคโปร์บอกบางทีเขาอาจจะไม่ต้องนั่งคิดอะไรเลยก็ได้ดูซิไทยคิดอะไรอยู่ในตอนนั้นแล้วเราก็เอาไปทำซึ่งในงานวิจัยของสิงคโปร์อันหนึ่งผมไปเจอนะเขาบอกว่าลีเซียนลุงหรือรัฐมนตรีท่านเนี่ยทั้งการคลังอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าสิงคโปร์ไม่ทำสิงคโปร์มีแนวโน้มที่ประเทศรอบๆสิงคโปร์จะทำแล้วเขาบอกว่าแล้วทำไมต้องให้คนสิงคโปร์ไปเล่นที่อื่นใช่ครับนะฮะใครสนใจนะครับทาง Facebook YouTube แล้วก็ทางไลฟ์ของ NBT Connect เนี่ยเขาจะถ่ายทอดสดการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับสามารถรับชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือ NBT Connect ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับที่กระทรวงการคลัง3 โมงถึง 4 โมงเย็นวันนี้1 ชั่วโมงเท่านั้นใช่ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเริ่มเมื่อไหร่ใครมีสิทธิ์บ้าง คุณลงทะเบียนหรือยังเขาให้ลงกันยาไม่ใช่เหรอนั่นไงใช่ไหมกำลังจะบอกว่าเริ่มต้นลงกันยาพี่จิ๊บอย่ามาหลอกผมคือโนวานบอกว่าอ๋อลงแล้วพี่บอกว่าว่างลงที่ไหนเขาหาว่าเราไหมกำลังจะบอกว่าตอนนี้มันเริ่มอาจจะมีลิงก์นะอาจารย์ลิงก์ที่แบบว่าลิงก์ปลอมหรือเปล่านั่นลงนี่อย่าพึ่งนะคุณผู้ชมแต่มันยังไม่มีรายละเอียดใช่ไหมพี่จิ๊บหมายถึงว่าทางรัฐหรือทางอะไรแต่เป็นทางรัฐเป็นแอปทางรัฐเป็นแอปทางรัฐดังนั้นใครที่จะลบแอปทางรัฐก็เพราะว่าไม่ได้เงินดิจิตอลยังเลื่อนไปอยู่ก่อนก็อย่าพึ่งนะฮะแอปทางรัฐนี่มีประโยชน์มากนะฮะหมายถึงว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอย่างเช็คสิทธิสุขภาพได้ในแอปทางรัฐแล้วก็จะเริ่มมีหลายๆเรื่องเนี่ยที่ทำได้ในแอปทางรัฐอย่างเช่นสมัครทุน ODOS สมัครทุน OFOS สมัคร Upskill Reskill เนี่ยสามารถใช้ได้และแน่นอนถ้าเกิดว่าเราจะต้องลงทะเบียนรถไฟฟ้า20 บาทเราก็ต้องห้ามลบแอปทางรัฐไม่งั้นเราใช้ไม่ได้ใช่การลงทะเบียนนะครับจะเริ่มต้นในเดือนสิงหาคมเป็นการลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐนะครับแล้วก็การเริ่มต้นใช้งาน20 บาทตลอดสายทุกสีทุกเส้นทางรวม8 เส้นทางเนี่ยตั้งแต่30 กันยายนนะครับปีนี้แหละนะฮะแล้วก็จะเปิดนะครับให้สามารถที่จะยืนยันตัวผ่านแอปทางรัฐได้โอ้ในเดือนสิงหานี่แหละ
นะครับ ดีใจมาก ไม่ แป๊บ นาน เดียว 2 เดือน ใช่ใช่อ๋อก็คือลงทะเบียนสิงหาเริ่มใช้กันยา ใช้กันยา ใช่ไหมประมาณนั้น ใช่ โอเค ทีนี้เงื่อนไขเขาบอกว่าอะไรบ้างอันดับแรกเลยต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐยืนยันตัวตน เพื่อให้ระบบจัดการค่าใช้จ่ายระหว่างผู้โดยสารและผู้ให้บริการเนี่ยที่แตกต่างกันได้นะครับต้องมีเลขบัตรประชาชนเป็นคนไทย 13 หลักนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะ ไม่เกี่ยว ไม่ได้สิทธิ์ตามนโยบายนี้ ครับผม นะครับ นะฮะ แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนกรอกข้อมูลในการชำระค่าโดยสาร แล้วก็จะเปิดให้บริการเพื่อลงทะเบียนนะลงทะเบียนสิงหาเริ่มใช้สิทธิ์30 กันยายืนยันว่า ง่ายไม่ซับซ้อน ต้องลงทะเบียนเพราะว่ามันมีหลายผู้ให้บริการ ใช่ครับ แล้วเวลาที่เราเดินทางใน1ทริปเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยสมมุติว่าเดินผมเข้าใจว่านะเดินใช้รถไฟฟ้าใต้ดินผ่าน MRT ไปขึ้น BTS เนี่ยนับเป็น1ทริปรัฐบาลเนี่ยจะได้เอาไปคำนวณได้ ครับผม แล้วก็ไปทำความเข้าใจได้ว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็จะได้ไปชดเชยได้ในเบื้องต้น ครั ก่ บผ อน ม ให้กับหน่วยบริการ แล้วก็อย่างที่บอกครับนโยบายนี้เป็นนโยบายที่อุดหนุนพลเมืองในประเทศก่อนใช่ไหมยังไม่ได้เป็นฟรีถึงขนาดที่ว่า ครับผม เปิดประตูเลยแล้วทุกคนขึ้นได้เลย อันนั้นมีบางประเทศที่ทำน้อยมากๆ ครับ ใช่ไหมลักเซมเบิร์กน่าจะทำแบบนั้นครับผม นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ใกล้ๆช่วงการลงทะเบียนเดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ต้องลงท่านผู้ช ต้อ ม งลง ทุกคนต้องลงทางรัฐถ้าอย่างนั้นนะแปลว่าใครก็ตามที่เป็นที่ใช้ขนส่งสาธารณะหรือเป็นคนกรุงเทพหรือเข้ามาในกรุงเทพก็จะต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อย ใช่ นะครับ ค ผ รับ ม ในแนวรถไฟฟ้าของกรุงเทพเนี่ยว่านมันมีจุดไหนที่ไปย่านเกย์ได้บ้างไหม สีลมไงสีลมเรานับว่าเป็นย่านเกย์ไปอาจารย์เป็นเนาะเป็นถือว่าเป็นย่านเกย์ ที่เป็นที่ ย่า รู้จักกัน ใช่ที่เป็นที่รู้จักกัน ครับ ก็วันนี้ครับก็เลยจะมาชวนอาจารย์และพี่จิ๊บคุยเรื่องเพราะว่าเราเพิ่งผ่านพรายพาเรดไปเมื่อวันก่อนใช่ไหม ครับ ก็เลยจะมาคุยเรื่องเศรษฐกิจสีชมพูนิดนึงแล้วก็ประเด็นเรื่องของการก่อตัวขึ้นของย่านเกย์รวมถึงสีลมด้วยเนี่ยก็ใช่แล้วก็พื้นที่รอบๆสีลมที่เบื้องต้นก็ต้องยอมรับหรือเข้าใจว่าเป็นเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่กลางคืนพื้นที่เริงรมย์นิดนึงแต่ว่าผมจะชวนไปดูว่าในต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการเกิดขึ้นของย่านเกย์อาจารย์มันเป็นกระบวนการพัฒนาเมืองรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะที่รัฐไม่ได้เข้าไปสนับสนุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยย่านเกย์เนี่ยผมเขียนบทความชื่อตรงไหนที่ชาวเกย์ไปอยู่ตรงนั้นก็เจริญใช่ไหมทีนี้ต้องย้อนไปว่าเวลาที่เกิดย่านเกย์ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนเนาะอันนี้เราพูดถึงในตั้งแต่ยุคและการก่อตัวขึ้นของย่านเกย์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญคือ Stonewall Inn การทลายที่ Stonewall การเขาเรียกอะไรลุกคือขึ้นที่ Stonewall แล้วก็กลายมาเป็นที่มาสำคัญของการเดินพาเหรดพรายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมโอเคกลับไปที่เรื่องของย่านเกย์เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยการเป็นเกย์ถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็ถูกสังคมขับไล่ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือว่าคนที่เปิดตัวเป็นเกย์หรือคนที่มีรสนิยมทางเพศเป็นคนที่รักเพศเดียวกันหรือเป็น LGBT เนี่ยก็มักที่จะต้องไปสร้างกิจการต่างๆเนี่ยโดยที่จะต้องไปเลือกพื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมคือคุณจะไปอยู่ในย่านที่มันเป็นย่านชุมชนเลยก็ไม่ได้หรือไปอยู่ในย่านเศรษฐกิจการเมืองกลางเมืองก็ไม่ได้ ก็มักจะต้องแบบไปเลือกย่านที่มันเป็นชายขอบนิดนึงออกไปนอกเมืองนิดนึงแล้วก็เพราะว่าย่านพวกนี้มี affordable ก่อน ใช่เพราะว่าย่านพวกนี้มีราคาถูกแล้วก็มักที่จะไปเปิดพวกเป็นกิจการอย่างเช่นเปิดผับเปิดบาร์เปิดร้านอาหารเปิดกิจการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นโรงละครสตูดิโอศิลปะอะไรพวกนี้ชาวเกย์ก็มักที่จะไปเปิดตรงนั้นปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในที่สุดแล้วอ่ะพอชาวเกย์ไปอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยก็เฟื่องฟูจากย่านเกย์กลายเป็นย่านเก๋ใช่ไหมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดสิ่งที่เรียกว่าเกย์เบอร์ฮูดขึ้นครับก็เป็นชุมชนชาวเกย์นะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าย่านเกย์พวกนี้ในที่สุดแล้วมันก็เป็นย่านพลังเบิกชลบหมายถึงว่ามันก็ยังมีมิติที่ไม่ค่อยดีนักอ่ะอย่างเช่นเวลาเราพูดเรื่องกรีนวิชใช่ไหมกรีนวิชอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยก็อย่างตัวสโตนวอลเองหรือตัวบาร์สโตนวอลเนี่ยบางทีมันก็เป็นแบบย่านที่เกี่ยวข้องกับมาเฟียอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะเรียกย่านเกย์พวกนี้ในการศึกษาย่านเกย์นะเราจะเรียกสิ่งย่านนี้ว่าเกตโตใช่ไหมหมายความว่ามันมักจะเป็นพื้นที่ที่ปิดตัวเองออกจากโลกภายนอกส่วนหนึ่งเพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยปฏิเสธใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็เลยเกิดเป็นชุมชนขึ้นมาภายในสิ่งที่พิเศษมากๆของความเป็นย่านเกย์หรือกิจการที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมักจะเป็นที่อยู่อาศัยด้วยคือทำร้านด้วยข้างบนก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นบ้านด้วยใช่แล้วก็หลายที่เนี่ยอย่างเช่นบาร์หลายที่พี่จิ๊บข้างบนนะเขาจะหลายที่เป็นลักษณะของหอพักเลยนะโอ้ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าย่านพวกนี้ก็จะเปิดประตูลับ
คนที่อาจจะถูกสังคมขับไล่มาด้วยคือเป็นบาร์อาจจะมี drag queen อาจจะมีอะไรพวกนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นเหมือนที่พักพิงให้ด้วยนะฮะก็เลยเป็นลักษณะเหมือน housing หลายที่เนี่ยก็จะมีอารมณ์เหมือนหอพักเลยเป็นห้องเล็กๆๆๆแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็คล้ายๆว่ามีแบบแดกเป็นตัวแม่ที่ดูแลหอนั้นๆอยู่ทำไมผมต้องเล่าเรื่องนี้สิ่งที่น่าสนใจคือทศวรรษพวกนี้เกิดในตั้งแต่ทศวรรษ1920เรื่อยมาจนถึง1960 1970ก็คือเกิดเหตุการณ์ Stonewall แล้วก็เริ่มมีการเรียกร้องเรื่องสิทธิใช่ไหมครับประเด็นก็คือว่าการเรียกร้องที่ Stonewall เนี่ยสัมพันธ์กับความที่ย่านเกย์มันมีความเป็นชุมชนตรงนี้แหละใช่ไหมถ้าเราย้อนดูเนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่านักผังเมืองก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยไอ้กระบวนการเกย์ทิฟิเคชันเนี่ยการทำให้เป็นย่านเกย์เนี่ยนะมันตรงข้ามกันกับวิธีการพัฒนาเมืองของนักผังเมืองเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยรวมถึงปัจจุบันนี้เราก็คิดอย่างนี้นะก็คือว่าเวลาจะพัฒนาเมืองตรงไหนเราทำบ้านก่อนรัฐบาลมีหน้าที่หรือรัฐเนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า affordable housing ก่อนคือเชื่อว่ามีที่อยู่อาศัยก่อนแล้วชุมชนต่างๆจะตามมาแต่กระบวนการพัฒนาของย่านเกย์เนี่ยมันกลับกันมันเกิดกิจการก่อนแล้วถึงได้เกิดชุมชนขึ้นมาตามขึ้นมานะไอ้กรณีอย่าง Stonewall Inn เนี่ยนะ Stonewall Inn เนี่ยเกิดการทลายเนี่ยวันที่28มิถุนายนปี69นะฮะคืนวันเช้ามืดวันที่28สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีการไปจับสาวหล่อบุชแบบทอมบอยฮะประมาณนั้นใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เลยเกิดการลุกฮือขึ้นเชื่อไหมครับว่าการลุกฮือขึ้นที่ Stonewall เนี่ยแค่45นาทีมีคนมารวมตัวกันได้400คนนะในยุคสมัยที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมย่านหนึ่งพอตำรวจเข้าไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วถึงได้เกิดการลุกฮือขึ้นได้แล้วในครั้งนั้นเนี่ยเกิดการประท้วงประมาณ5วันนะเชื่อว่ามีการประท้วงเนี่ยคนมาร่วมเนี่ยประมาณหลายพันคนสลับสับเปลี่ยนกันไปประท้วง5วันเป็นเรื่องใหญ่มากและหลังจากนั้นในปี70เนี่ยก็มีการรวมตัวกันเพื่อรำลึกเหตุการณ์ที่ Stonewallอันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ Pride Parade และทำให้เดือนนี้กลายเป็นเดือน Pride Month เพราะว่าเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนดังนั้นแล้วการที่คนรวมตัวกันได้เป็นเพราะว่ามันมีความเป็นชุมชนที่เหนียวแน่นมากในย่านนั้นๆเข้าใจไหมฮะคือการที่มีเหมือนถูกกระทำโดยไม่ยุติธรรมก็มีการยุกลุกคือขึ้นต่อต้านได้อย่างเงี้ยครับเหมือนที่ไทยก่อนหน้านี้ใช่ไหมใช่จริงๆคล้ายกันที่สีลมก็มีลักษณะคล้ายกันแต่ว่ากรณีที่สีลมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีอินเทอร์เน็ตแต่ก็สื่อสารกันใช่แต่คอนเซปต์ที่มันสำคัญคือการเกิดขึ้นของความเป็นชุมชนคือมันมีความเป็นคอมมูนิตี้ที่มันเหนียวแน่นมากแต่ทีนี้ปัญหาคือว่าเมื่อมันเกิดการเกย์ทิฟิเคชันแล้วย่านที่มันเคยเสื่อมโทรมใช่ไหมพื้นที่ตรงไหนที่มันเคยเสื่อมโทรมเคยเป็นพื้นที่ที่ก็เจริญขึ้นมาสิ่งที่เกิดตามมาหลังจากนั้นอาจารย์ก็คือเกิดการเจนทริฟิเคชันใช่ไหมจากย่านที่เป็นชุมชนผู้คนหนีคนออกมาสร้างความเป็นชุมชนขึ้นมาแต่อย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าย่านพวกนี้จริงๆมันก็เป็นพื้นที่สีเทาๆมันอย่างจริงอย่างกรณีกรีนวิชตัวอินตัวผับ Stonewall ข้างในมันก็จะมีชื่อเรื่องมีค้ายาเสพติดบ้างก็มีนะคือเหลือเป็นที่ที่คนไปนัดมีอะไรกันก็มีหรือพื้นที่มันติดกันมันจะเป็นสวนอันหนึ่งซึ่งคนวัฒนธรรมเกย์หรือเขาเรียก cruising ก็คือการไปหาคู่นอนเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันก็ยังมีพื้นที่แบบนั้นหรือว่าตัว Stonewall ก็มีมาเฟียดูแลแต่ว่าคล้ายๆเขาบอกว่ามันก็จ่ายเงินแล้วนะตอนนั้นนะแต่ Stonewall คล้ายๆแบบเหมือนตำรวจตั้งใจเล่นกลอะไรสักอย่างก็เลยเข้าไปทลายนะฮะโอเคก็เลยกลับมาว่าสุดท้ายมันก็นำไปสู่การ gentrify กรณีอย่างย่านกรีนวิชพอเกิดเหตุการณ์ในปี 1970นี่ปี 1990ราคาพุ่งหมดเลยดังนั้นแล้วชาวเกย์ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยถูกขับไล่ออกไปเกิดเป็นพื้นที่ต่างๆขึ้นผมคิดว่าอีกกรณีนึงที่อาจารย์อาจจะชวนอาจารย์คุยด้วยก็คือโซโหก็คล้ายกันใช่ไหมอาจารย์โซโหก็มีความเป็นย่านเกย์ขึ้นมาคือมีความโดดเด่นในด้านความหลากหลายแล้วพื้นที่พวกนี้อย่างโซโหความ pride ของโซโหมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจใช่ไหมที่มันเป็นจุดดึงดูดให้ผู้คนไปอยู่ในเข้าไปเติบโตในย่านนั้นได้แต่ทีนี้แพงทุกวันนี้โซโหน่าจะแพงมากใช่ไหมอาจารย์คือเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญแต่ในขณะเดียวกันเมื่อมันแพงขึ้นแล้วเนี่ยความเป็นชุมชนมันก็ต้องออกไปหรือการที่มีเจ้าของกิจการเดิมซึ่งอาจจะคล้ายเป็นชาวเกย์หรือเป็นชุมชนเกย์แต่เดิมเนี่ยก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณไปเดินตามแล้วคุณมองขึ้นไปชั้น2ชั้น3นี่ยังเป็นอยู่ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องคุยกันนะคือตัวบทความที่ผมเขียนประมาณปีที่แล้วมันก็จะมีประเด็นหนึ่งว่าบ้านเรามีสมรสเท่าเทียมแล้วใช่ไหมในหลายประเทศที่
มีความเปิดกว้างมีความยอมรับความหลากหลายไม่มีคอนเซปต์เรื่องเกย์คือคุณเป็น LGBT เป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติไปแล้วอย่างสวีเดนอย่างเงี้ยก็ไม่มีการเกิดขึ้นของย่านเกย์เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นใช่ไหมเพราะคุณก็เป็นเกย์คุณก็เป็นคนคนหนึ่งคุณก็ใช้ชีวิตเป็นธรรมดาเป็นคนคนหนึ่งก็มีคำถามเหมือนกันอาจารย์ว่าเรายังจำเป็นต้องมีย่านเกย์อยู่ไหมหลังจากนี้หรือรัฐบาลต้องมองเห็นพื้นที่พวกนี้ไหมแต่พวกนี้มันก็เป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติด้วยไหมส่วนหนึ่งนะอย่างผมเคยอยู่ในไบรตันอย่างเงี้ยไบรตันซัสเซ็กซ์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเมืองของเกย์ก็เป็นเมืองที่โอ้ข้าวของแพงราคาแพงบ้านสวยอะไรทำนองนี้นะครับมีรถนิยมอะไรแต่มันเก๋ตรงที่ว่าอย่างโซโหเนี่ยเมื่อก่อนเป็นย่านค้าประเวณีเนาะในยุคหนึ่งเพราะว่าโซโหเนี่ยเคยเป็นกรณีสำคัญก็คือพบว่าเป็นจุดระบาดหลักของอาฮิวาแล้วก็พบว่าปั๊มน้ำอันหนึ่งที่โซโหอ่ะมันติดเชื้อและย่านก็เลยเสื่อมโทรมลงไปแล้วหลังจากนั้นคนก็ไปค้าบริการแต่ทีนี้ก็จะเริ่มมีซ่องเด็กผู้ชายอะไรอย่างงี้นะเป็นแบบเป็นซ่องบรอทเทิลที่เป็นขายค้าประเวณีผู้ชายอะไรเงี้ยแต่มันก็กลับเป็นเก๋เพราะว่ามีคนสำคัญอย่างออสการ์ไวล์ซึ่งเป็นนักเขียนเนี่ยไปใช้ชีวิตแล้วมันก็จะเป็นข่าวแบบในวงสังคมอ่ะย่านนั้นมันก็เลยมีความแบบสีเทาแต่ในขณะเดียวกันก็เก๋วิบวับแล้วมันก็นำไปสู่การพัฒนามันจะดูเก๋มันจะชีวิตเก๋ใช่แต่ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าพอตอนหลังผมคิดว่าย่านเหล่านี้ในสุดอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ผมคิดว่าเมืองเองก็อาจจะต้องรักษาประวัติศาสตร์ของย่านพวกนี้ไว้เพราะว่าและอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสีเทาเนาะเราก็อาจจะต้องดูแลไปถึงแบบพื้นที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับมิติทางสุขภาพใช่ไหมอย่างเช่นว่าสีลมอย่างเงี้ยในเมื่อเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมเกย์ว่าโอเคบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพทางเพศหรือความต้องการทางสุขภาพทางเพศที่เฉพาะตัวเราอาจจะต้องขยายเรื่องของบริการภาครัฐเรื่องบริการสุขภาพมากขึ้นไปจนถึงสาธารณูปโภคต่างๆอย่างเช่นถ้าเราเข้าใจว่าย่านนั้นมันแอคทีฟตอนกลางคืนเมืองจะทำยังไงให้มันปลอดภัยใช่ไหมครับทำยังไงให้มันปลอดภัยกับทุกคนใช่จริงๆแล้วกรณีอย่างที่พี่จิ๊บว่าเราอาจจะฟังดูว่ามันเป็นเรื่องสนุกว่าหมายถึงว่าเป็นเรื่องน่าสนใจที่คนออกมาสีลมอย่างเงี้ยออกมาเกิดความรุนแรงขึ้นแต่จริงๆความรุนแรงอันนั้นมันอาจจะสัมพันธ์กับความรุนแรงเชิงโครงสร้างหรือเปล่าที่เกิดขึ้นใช่ไหมมันอาจจะมีเรื่องของเศรษฐกิจสีเทาที่มันมีการกดทับกันมีปัญหากันแล้วสุดท้ายมันก็ระเบิดออกมาผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เมืองเข้าไปจัดการได้หรือเรื่องที่เราจะชวนคิดมากกว่านั้นอย่างเช่นถ้าเรามีสมรสเท่าเทียมแล้วแนวคิดเรื่องครอบครัวก็เปลี่ยนไปถูกปะครอบครัวแต่เดิมมันมีความคิดว่าต้องมีพ่อแม่และลูกเพื่อสืบทอดทายาทแต่ถ้าหลังจากนี้ความสมรสเท่าเทียมเกิดแนวคิดเรื่องครอบครัวเปลี่ยนไปหมดเลยอาจจะเป็นพ่อแม่ที่เป็นเพศเดียวกันมีการ adopt ลูกอย่างเงี้ยสาธารณูปโภคที่ต้องการมียังไงบ้านจะต้องออกแบบเป็นแบบไหนใช่ไหมหรือคนแก่ไปเนี่ยต้องการอะไรบ้างที่รัฐจะมาช่วยสนับสนุนได้มันต้องคิดไปอีกเยอะเมืองมันจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่พอมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วมันเหมือนเป็นการยอมรับความหลากหลายทางเพศแล้วก็จะนำมาสู่เรื่องของการทำอะไรอีกหลายๆอย่างใช่คือยังไม่จบอย่างคือจะไม่มีการด้อยค่าว่าโอ้โหใครไปย่านนี้นะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ด้วยปัจจุบันจะไม่มีแบบนั้นด้วยกับอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมพยายามชี้เห็นคือว่าสาธารณูปโภควิธีการคิดในเชิงสาธารณูปโภคไปจนถึงแบบธนาคารการให้สถาบันทางสังคมทั้งหมดมันคิดในเชิงของรักต่างเพศใช่ไหมแล้วก็จะคิดในมุมของครอบครัวที่มันเป็นแบบหนึ่งที่เป็นแบบเจนเดอร์เรายังไม่มีความคิดพวกนี้ผมคิดว่าหลังจากนี้เราต้องคิดเรื่องนี้ต่อเราอาจจะได้คิดต่ออาจจะเป็นความท้าทายหนึ่งในสาธารณูปโภคนะครับที่จะทำให้ย่านเกย์เนี่ยเดินไปแบบไม่เปียกฝนย่านใดก็ตามจริงๆเป็นเรื่องที่สัปดาห์ที่แล้วคุยเรื่องนี้พอดีแล้วพี่แขกก็พูดเรื่องนี้ว่าทำไมเราถึงไม่มีทางเดินที่จะสามารถทำให้เดินอย่างเดินจาก NBT ไปจนถึงอารีได้เดินไปจนถึงผลโยธินได้อย่างเงี้ยพี่แขกพร้อมเดินนะพี่แขกพร้อมเดินแล้วล่าสุดครับกทมประกาศนโยบายเลยมาแล้วกทมเนี่ยจะทำสิ่งที่เรียกว่า covered walkways ก็คือเป็นทางเดินที่มีหลังคาคลุมแล้วก็ทำไอทางเดินเนี้ยก็จะเชื่อมพื้นที่อันนี้ไม่ใช่สกายวอล์กใช่ไหมไม่ใช่สกายวอล์กเดินอยู่ในระดับพื้นผิวดินนะครับผมก็จริงๆเป็นสิ่งที่ขอบพระคุณมากแล้วก็ดีใจมากจะบอกแบบนี้ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของคนเดินนะอาจารย์1ฝนร้อนทั้งหมดเลยเปียกฝนใช่เพราะเมืองไทยมันสภาพอากาศเป็นแบบนี้ไงเ
ชื่อว่าการมีหลังคาก็เหมือนได้ถือร่มเดินไปตลอด แต่ก็ไม่มีใครอยากพกร่มอ่ะเพราะฉะนั้นมีหลังคาเป็นโครงสร้างดีกว่า แต่มันดีจริงก็บอกว่า ดีสิทำไมไม่ดี แต่ทีนี้มัน มีใครแย้ง แต่ว่าอย่างแรกอันนี้เอาพื้นฐานที่สุดก็คืออย่างที่ว่าอย่างพี่จิ๊บว่าคือว่ามันกันแดดกันลมกันฝนใช่ไหมเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่กทมจะทำเนี่ยก็จะทำอารยสถาปัตย์ด้วย ครับ ทางเดินพวกนี้มันก็จะมีความเรียบมีความต่อเนื่องต่อกันอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องเบสิกเท่านี้ก็ตอบสนองความต้องการของคนเมืองมากพออยู่แล้วเพราะว่าเราพูดเรื่องเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนได้เคลื่อนไหวได้ใช่ไหมแล้วเวลาที่ฝนตกเนี่ยทำยังไงก็ได้ที่เศรษฐกิจไม่ชะงักหรือชะงักน้อยที่สุดไอ้ทางเดินเชื่อมต่อพวกนี้แหละก็เลยสำคัญมากแล้วผมพูดหลายครั้งมากเรื่องเพนพอยต์ของคนกทมโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยใช้รถอย่างผมเนี่ยมันมีจุดรั่วเยอะมากหมายถึงว่าในการที่คุณจะเดินจากจุด A ไปจุด B แล้วคุณจะต้องอย่างน้อยต้องเปลี่ยนนิดนึงอ่ะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมผมคิดว่าไอ้ cover walkway เนี้ยมันก็เลยน่าจะมาตอบโจทย์ด้วยกับท่านผู้ชมครับมันจะมีบางเพนพอยท์ที่เราจะเจอบ่อยๆอย่างเช่นคุณบอกว่าบรรทัดทองมีปัญหามากย่านต่างๆมีปัญหามากหนึ่งในนั้นที่ผมมักเจอเวลาไปเดินคือน้ำปริศนาที่หยดลงมาบนหัวมาได้ยังไงเจอบ่อยถูกป่ะใช่หรือพวกน้ำที่มันเป็นกันสาดกันสาดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะผมเคยเดินไปกำลังจะไปทรงว่านี่แหละหัวไปชนกับไอ้แผงกันสาดอะเนื้อเข้าหน้าผากอย่างเงี้ยนะคือรู้สึกว่าลำบากมากแล้วก็บางครั้งเราจะมีพวกน้ำปริศนาที่หยดลงมาจากทางด่วนมันจะกระเด็นลงมาโดยปริศนาดังนั้นน่ะไอ้ cover walkway ตรงเนี้ยมันก็เลยจะตอบโจทย์มากนะลักษณะเนี้ยคล้ายๆกับที่สิงคโปร์ครับสิงคโปร์เนี่ยมีการวางแผนเมืองเนี่ยด้วยการกระจายพื้นที่สีเขียวไปหลายๆพื้นที่ใช่ป่ะแต่สิงคโปร์ไม่ได้คิดแค่ว่าเฮ้ยคุณมีพื้นที่สีเขียวก็พอนะสิ่งที่สิงคโปร์พยายามทำก็คือมีสิ่งที่เรียกว่าpark connector คือทำยังไงที่จะฟีดให้คนเข้าไปพาร์คพวกนั้นได้ไม่ใช่ว่าถึงเวลาคุณมีพาร์คอยู่ลอยๆแล้วคนก็เดินแล้วใช้จะไปยังไงอ่ะจะเดินไปยังไงต่อใช่ป่ะอย่างของเมืองไทยอ่ะมันก็เลยจะแปลกมากเพราะว่าอารมณ์มันแบบขับรถไปใช่ไอ้พวกพาร์คมีที่จอดรถเยอะๆงงไหมอาจารย์ใช่ป่ะคืออย่างโอเคอันนี้ฝากกทมต่อเนื่องเลยก็คืออย่างกรณีอย่างสวนป่าเบญจกิติอ่ะเดินไปยังไงอาจารย์มันเดินไปลำบากมากโอเคแต่เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณก็ไปขึ้นรถใต้ดินแล้วไปออกตรงอะไรนะสุสีกีสีแล้วก็เดินไปแต่ผมคิดว่าบางทีอ่ะอย่างกรณีเดินจากแยกอโศกเดินมาเห็นไหมมันก็ไม่มี cover walkway มันก็ไม่มีทางเดินที่เราจะสามารถเดินไปได้อ่ะแล้วก็มันจะมีอีกเรื่องนึงเล็กๆอันนี้ไม่เกี่ยวกับเท่าไหร่คือที่ฝากของสำหรับผมประเทศไทยยังไม่มีคอนเซ็ปต์นี้คือว่าเอกชนจะมีบ้างแล้วนะน้อยมากสวนสาธารณะไม่มีเลยพูดในมุมของคนที่ไปออกกำลังกายสวนแล้วก็ไม่ขับรถจะมีแค่สวนตรงข้างเอ็มโพเรียมที่จะแบบมีให้ฝากได้10 บาทสวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนั้นและตอนหลังได้ข่าวว่าจะหมดสัญญาแล้วก็จะไม่มีอีกแล้วก็เป็นอีกสาธารณูปโภคหนึ่งโอเคกลับไปที่เรื่องไอ้ cover walkway อันนี้ของมันเป็นรูปทรงยังไงครับมันเป็นรูปทรงอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้หรือเปล่าใช่ทรงโค้งเรายังไม่รู้นะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆแบบเวลาที่เราไปตามโรงเรียนหรืออะไรที่มันจะเป็นแบบหลังคาโค้งๆง่ายๆเรียบๆง่ายๆแล้วก็เชื่อมต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รอชมแล้วก็แผนการพัฒนาเนี่ยก็จะไปที่ไหนบ้างจะมีที่สยาม3 ย่านโรงพยาบาลจุฬาพญาไทและช่องนนทรีทีนี้เนี่ยตัวเริ่มต้นนะเริ่มต้นนำร่องไปก่อนแล้วก็ย่านสำคัญที่มีการเดินจริงๆถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นครับนะเราจะเห็นถึงความเชื่อมต่อกันของเมืองใช่ไหมเมืองมันจะเริ่มเชื่อมต่อกันหลายพื้นที่เนี่ยมันจะต่อกันไม่ว่าจะเป็นผมเข้าใจว่าเนี่ยอย่างกรณีอย่างราชดำริโรงพยาบาลจุฬาหรืออนุสาวรีย์พญาไทอะไรเงี้ยนะมันจะเชื่อมต่อกันจริงๆอันนี้มันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันอาจารย์พิจิตรก็คือว่าเมื่อกี้ตาบอกว่าเฮ้ยมันใช่สกายวอล์กหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่โครงสร้างมันอาจจะเรียบง่ายกว่าและอาจจะเข้าถึงมากกว่านะผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าสกายวอล์กก็ยังสำคัญในหลายพื้นที่สกายวอล์กมันก็เดินสะดวกจริงมันจะมีฟันหล่ออย่างที่ว่านว่าไหมมันยังมีฟันหล่ออยู่ถ้าสมมุติต้องข้ามถนนอย่างเงี้ยจะทำหลังคาให้มันสูงมากเนี่ยมันอาจจะกระทบกับรถที่สัญจรไม่ได้ผมคิดว่าถ้าข้ามถนนก็ยังฟันหล่อเหมือนเดิมใช่มันก็จะไม่ได้แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูว่าทางกทมเนี่ยจะทำเป็นแบบไหนแต่ว่าบางทีการข้ามถนนของในกรุงเทพเนี่ยมันอาจจะมีพวกรางรถไฟหรือมีพวกทางด่วนที่อยู่ด้านบนอยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจที่สิงคโปร์มันเป็นทางข้ามหรือเปล่านะครับก็ส่งเสริมการเดินแล้วก็ไทยเราก็อาจจะกำลังก้าวไปเป็นสิงคโปร์นะผมคิดว่านะเราก็จะมีทางเดินมีหลังคาคลุมอย่างเงี้ยกระจายตัวไปเรื่อยๆครับอาจารย์ครับแก้วอาจารย์กินได้หรือเปล่ากินได้ไหมครับผมจะกินแก้วหน่อยตอนนี้ในโซเชียลมีเดียอาจารย์เห็นไหมพี่จิ๊บเห็นหรือยังในโซเชียลมีเดียมันดังมากเลยนะคือแบบว่าสารพัดสิ่งของที่จะเป็นของสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเธอหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะกัดจะกินแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ของนั้นจริงแต่มันคือเค้กจริงหรือเค้กแต่ว่ามันไม่ใช่แค่จริงหรือเค้กนี่อันนี้ก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยนะดังมากอาจารย์
จะเคยเห็นไหมท่านนี้ใน TikTok ไม่เห็นท่านนี้แต่ว่าเห็นลักษณะของการผลิตสินค้าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเหมือนให้ทายใช่ไหมว่า ใช่ฮะ ว่าสิ่งนี้เป็นขนมหรือสิ่งนี้เป็นของจริงแล้วเราก็รู้สึกว่าโหทำไมคุณถึงทำขนมได้หน้าตาเหมือนของจริงขนาดนี้ ใช่ใช่นี่กัดไปปากแตกนะฮะไม่ใช่เค้กนะแก้วจริงๆแต่ต้องชื่นชมนะในความสามารถความคิดสร้างสรรค์ที่นำเค้กเนี่ยมาทำเป็นสิ่งของต่างๆได้ซึ่งถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือต้องการที่จะทำให้สินค้านั้นมันไวรัล มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการ PR ใช่แต่มันมีข้อกังวลเกิดขึ้นมาใช่ไหมว่าน ใช่ซึ่งก็จะต้องถามผู้เป็นพ่อทั้งสองท่านว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมไม่มีลูกแล้วเพราะเด็กจะแบบว่าอ้าวอย่างนี้กินน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ อย่างนี้ไปกิน เป็นความสวยดี ได้หรือเปล่ามันเหมือนจริงเกินแต่ว่าทีนี้ต้องออกตัวให้ทางอินฟลูท่านนี้นิดนึงก็คือว่ามันจะมีขั้นตอนการทำด้วยเห็นปะคือเขาก็จะทำให้ดูแต่พอเวลามันตัดอ่ะบางทีมันก็เนี่ยบางจังหวะก็จะเฮ้ยขวดน้ำแต่ปรากฏว่าเฮ้ยขวดน้ำนั้นกินได้ว่ะหรือบางทีแกก็จะทำเป็นเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วแต่ลูกค้าท่านไหนเข้าด้วยอะไรไปถึงล่าสุดกินบ้านครับพรีเซนต์บ้านเลยไม่รู้จะเอาไหน เค้กมาทำเป็นเสาแล้วก็ตัดเสากินอะไรอย่างเงี้ยสุดมากอันนี้ถ้าเรามองในแง่ของความคิดสร้างสรรค์สำหรับผมคิดว่า สุดยอดดีมากสนุกมากไวรัลมากแต่ทีนี้ล่าสุดก็ปรากฏว่าอะไรฮะสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้บอสมันทำไม่ได้แล้วก็เกรงว่าเฮ้ยคุณกินน้ำยาปรับผ้านุ่มบางครั้งมันดูเหมือนจริงเกินเอาสวยอีกนะมันเหมือนจริงเกินก็กลัวว่าเด็กจะทำตามพูดง่ายกลัวว่าเด็กจะคิดว่าเฮ้ยของพวกนี้มันกินได้แล้วเด็กก็จะปรับผ้านุ่มมาแล้วกินแต่ผมว่าบางอันนะมันก็จริงนะผมเคยดูบางอันที่แกทำเหมือนเป็นแมสมาร์กหน้าเปิดไปเปิดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาร์กซึ่งมาแทะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดูแบบคือมันเหมือนของจริงมากใช่เหมือนแต่จริงมันเป็นอาจจะเป็นเจลลี่หรือว่าเป็นน้ำตาลกระดาษปลอมเป็นกระดาษปลอมอะไรอย่างงี้ว่ายังไงครับกลัวไหมกังวลที่เป็นกังวลอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเด็กๆเห็นอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเรียนแบบใช่ไหมโดยไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกผลิตขึ้นมาเฉพาะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าอย่างเป็นลูกสาวผมเนี่ยอายุประมาณสัก9 ขวบไม่มีปัญหาแล้วล่ะรู้แล้วใช่คือโตแล้วเขาจะมาบอกว่าป๊าดูสิเขาทำเค้กเหมือนมากเลยอันนี้คือแบบว่าคือสามารถที่จะพิจารณาด้วยตัวเองได้แล้วว่ามันไม่ใช่ของจริงเด็กอาจจะมีความเข้าใจมากกว่าเราใช่ครับแต่ถ้าเด็กเล็กมากกว่านี้มันก็มีความกังวลนะอธิบายยากอยู่มันก็มีความซับซ้อนนะคือตอนแรกอะสำหรับผมคิดว่าชาวเน็ตหรือชาวที่โตแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองไหมที่จะต้องดูแลเด็กเองหนึ่งทั้งเรื่องของการให้การรู้ให้ความรู้ใช่ไหมว่าโอเคอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้หรือการที่เด็กจะเข้าถึงสื่ออย่างเช่นเด็กที่จะเล่น TikTok อย่างเงี้ยถ้าเด็กมากๆก็ไม่ควรเล่น TikTok แต่แรกหรือเปล่าแต่สมัยนี้มันไม่ได้โอ้โหนี่มันเป็นข้อกฎหมายเลยนะว่าถ้าเข้ามาดูก็คือจะผิดมาตรา23ใช่ไหมครับว่าโฆษณาก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคคือถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยงจริงก็อาจจะมีคำสั่งให้ถอนโฆษณานั้นออกจากในโซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางต่างๆด้วยนะครับล่าสุดผมเข้าใจว่าทางอินฟลูเอนเซอร์รับทราบเรื่องนี้นิดหน่อยเพราะว่าก็จะเริ่มมีความพยายามในการแบบติดป้ายติดประกาศตอนแรกว่าไม่ใช่ของจริงนะต้องระวังในการรับประทานนะอะไรเงี้ยหรือตอนหลังๆก็จะเริ่มมีสิ่งที่กินก็เป็นถังแก๊สทั้งแกงทั้งถังอะไรเงี้ยคือทำเป็นถังแก๊สอ่ะก็คือเด็กๆก็คงไม่กินแน่นอนแต่พวกนั้นทำให้มันเวอร์ไปเลยใช่ไหมให้มันเซเรียลแต่ผมคิดว่าอย่างเรื่องนี้มันก็เนาะเป็นประเด็นอยู่ว่าแล้วยังไงคือมันเป็นเส้นบางๆระหว่างเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความแพร่หลายของอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องของการดูแลเด็กๆใช่ครับเอาละครับเดี๋ยวหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเรา3 คนขออนุญาตไปกินน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนกินเสาไฟที่ NBT นิดนึงนะฮะไม่ต้องเป็นนักการเมืองกินปูนได้วันนี้ต้องขอบคุณทีมงาน NBT ด้วยนะครับที่อยู่กับเราในรายการสดนะจริงๆจะขอบคุณตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะว่าโดยปกติเนี่ยรายการข่าวที่เป็นฝ่ายรายการเขาจะหยุดในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์และเสาร์อาทิตย์นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมานะฮะแล้วขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามกันเจอกันใหม่กับคุยคลายข่าวในวันพรุ่งนี้นะครับหลังเคารพธงชาติวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ